อิ่มบุญอิ่มต้องกับโปรงฐานอาหารเลิศรสจากญาติธรรม 13 นาฬิการ่วมพิธีสามีจิกรรมสะเกล้าดำหัวพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่จำนวน50รูป 14 นาฬิกาพิเศษกิจกรรมจับสลากมอบของขวัญรางวัลแทนใจให้แก่ญาติโยมขอเชิญคณะศรัทธาท่านผู้ฟังร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระสงฆ์50รูปละ 1,500 บาทหรือตามเจตนาศรัทธาบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาลำปางชื่อบัญชีกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดบรรพตสถิตเลขที่บัญชี503-3-15564-4สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086-586-7540หรือ098-005-2515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกล้าดำหัวร่วมสืบสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมท่านพุทธศาสนิกชนท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกสารทิศล้วนแต่เป็นมิตรในทางธรรมวันนี้รายการธรรมะก่อนนอนจากตัวเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็มาพบกันอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลาเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปรายการนี้ญาติโยมออกทางสถานีวิทยุการเผยแผ่ธรรมะวัฒนธรรมคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แต่ตัวเจ้าที่พูดอยู่นี้อยู่วัดหนองตองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่อย่างไรก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนที่คอยให้กำลังอกกำลังใจติดตามฟังรายการนี้มาโดยดีตลอดขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจของญาติโยมเป็นอย่างมากขออนุโมทนาต่อคุณเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดเสียงแห่งธรรมะนี้ให้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ทั้งบ้านทั้งใกล้ไกลใต้เหนือตกออกได้รับฟังกันขอบคุณขอบใจเป็นอย่างมากนะเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านทั้งหลายทางวัดธรรมภาพปีนี้จัดให้มีการบวชปิดภาคฤดูร้อนจำนวนอยู่39รูปบวชเณรแล้วอุปสมบทเณรเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาอีก1รูปรวมเป็น40รูปด้วยกันกำหนดการนั้นจะบวชในวันที่25เดือนเมษายนนี้ตอนเช้าของวันที่25นั้นก็จะให้เขาแห่พระนาคแห่นาคก็ปฏิบัติไปตามประเพณีความนิยมของคนอย่างน้อยก็ให้กำลังจิตกำลังใจต่อเณรหรือต่อเด็กที่เข้ามาบวช
จะได้มีความภูมิอกภูมิใจถ้าจะมองไร้สาระมันก็ไม่ไร้สาระมันก็ยังเป็นผลอย่างน้อยการไปรวมกลุ่มกันเป็นหมู่เป็นคณะนั้นไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าหญิงและชายไม่ว่าเด็กเล็กมันก็เกิดความสามัคคีธรรมขึ้นในหมู่คณะเหลือจะดูว่าในขบวนนั้นเขาก็จะจัดเป็นกฎเป็นระเบียบนำขบวนคืนนั้นอันดับ2 3 4 5 6 7 8 9คือเป็นขบวนอันนั้นอันนี้นั่นคืออยู่ในกฎในระเบียบที่ทางผู้จัดนั้นท่านกำหนดขึ้นเองก็เรียกว่าฝึกวินัยฝึกอยู่ในวินัยในกฎในระเบียบได้ผลออกมาดูแล้วมันจะสวยงามมันจะติดตาติดใจมันก็ได้ผลคือความสุขใจฉะนั้นญาติโยมถ้ามองไปในแง่ดีมันก็มีสาระอยู่มากถ้าคนที่ไปรู้ไปเห็นได้ยินได้ฟังเก็บเป็นอารมณ์ที่ไม่ชอบมันก็บอกว่าไร้สาระไปสิ้นเปลืองเสียเวลาไปตากแดดไปทำมันทำไมไม่เห็นมันเกิดผลอะไรขึ้นมาได้เพราะการบวชนั้นคือการปฏิบัติตั้งอยู่ในศีลในธรรมถ้าคุณมองอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นของคุณเพราะเหตุใดเพราะคุณไม่ได้ร่วมคุณไม่ได้จัดคุณไม่ได้ทำคุณก็เลยมองไปอย่างนั้นแต่คนที่ทำนั้นเขามองอีกอย่างหนึ่งอย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างนี้ทำลงไปจะถูกใจกันหมดเป็นไปไม่ได้ใจเขาใจเราบางครั้งเขาก็ทำถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจบางครั้งทำแบบถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเมื่อไม่ถูกใจไม่ถูกต้องถูกใจถูกต้องก็ประสานเข้ากันได้ทุกอย่างนั้นก็เกิดผลเหตุปัจจโยทุกอย่างนั้นจะทุกข์จะสุขเกิดมาจากเหตุทั้งนั้นถ้าคิดเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีมันก็เป็นบาปมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นถ้าตาหูได้ยินได้หันได้เห็นเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีมันก็ทุกข์ใจตาได้รู้หูได้ยินอารมณ์ที่ชอบใจมันก็เป็นสุขฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกใจเสียหมดเป็นไปไม่ได้ญาติโยมเหมือนกับเขาเล่นสงกรานต์กันสาดน้ำกันคนที่เต็มใจเล่นมันก็มีไม่เต็มใจเล่นก็มีแต่รู้ทั้งรู้ว่าสงกรานต์นั้นมีการสาดน้ำรดน้ำกันตามข้างถนนหนทางหรือในงานที่เขาจัดกันเราเป็นบุคคลที่ไม่ชอบไม่อยากให้ใครมาสาดน้ำใส่ตัวเองแต่ก็ยังอยากจะดูนะอยากจะดูว่าคนมันเยอะไหมคนมาจากที่ไหนเป็นยังไงบ้างก็ยังไปดูอยู่ไอ้คนที่เขาสาดน้ำเนี่ยเขาก็ไม่รู้ใครอยากจะเล่นไม่เล่นก็สาดน้ำไปบังเอิญน้ำมาถูกคุณก็อารมณ์เกิดขึ้นว่าฉันไม่เล่นฉันมาดูก็ถ้าคุณไม่อยากจะถูกน้ำก็ไม่ต้องไปดูเพราะรู้ทันทีว่าคุณอยากจะเห็นเขาสาดน้ำด้วยความอยากเห็นเมื่อตาเห็นน้ำมากระทบคุณก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ชอบเกิดขึ้นคุณก็เป็นทุกข์อย่างมากบางครั้งบางคราวบางคนนั้นจนเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้น
ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังบวชเนนบางครั้งก็แห่ลูกแก้วเอาลูกแก้วกันบางแห่งก็แห่นาคปล่อยสั่งลองก็แห่กันขี่คอนะ บางที่ก็ขี่ม้านะแต่งเนื้อแต่งตัวเด็กมันก็ภูมิใจมันก็ดีใจครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อมาบวชได้แต่งตัวเป็นลูกแก้วนะได้นั่งม้าขี่ม้ามันก็ภูมิอกภูมิใจญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ป้าน้าอาทั้งหลายเกิดปีติคือความยินดีความสุขเกิดขึ้นฉะนั้นท่านทั้งหลายการกระทำใดๆนั้นจะถูกใจเราหมดเป็นไปไม่ได้ขนาดว่าตัวเองยังไม่ถูกใจตัวเองไม่ชอบตัวเองบางคนนี่ญาติโยมเดือดด่าสาปแช่งตัวเองยังมีตายก็ไม่ตายไปไหนก็ไม่ได้จะลงจากเตียงก็ไม่ได้เบื่ออยากตายสาปแช่งตัวเองซึ่งมันเป็นอปมงคลและไม่เป็นมงคลต่อตัวเองมันเบื่อมันหน่ายบางคนเปิดเสียงดังไม่รู้ไปเปิดมันทำไมไปโกรธให้เขาไปใส่อารมณ์กับเสียงเพลงเสียงอะไรต่างๆที่เขาเปิดมากูไม่อยากจะฟังกูเบื่อนี่เข้าตัวเองทั้งนั้นนะฉะนั้นญาติโยมวันที่25นะตอนเช้าก็จะมีการแห่นาคจัดเป็นขบวนจากวัดหนึ่งไปวัดหนองตองมาถึงเวลา10 โมงกว่าเล็กน้อยก็จะเข้าสู่ในการบรรพชาสามเณร39 คนโดยอาตมาภาพก็จะเป็นพระอุปัชฌาย์และมาดีใจนะตั้งแต่เกิดมานี่เป็นพระเป็นอุปัชฌาย์สร้างพระไว้หลายพันหลายหมื่นพระนี้เดินทางไปไหนได้ฉันได้หูตาดีก็คือสร้างเณรแล้วก็สร้างพระคือบวชเณรบวชพระอุปสมบทนั่นเองนี่คือสร้างพระที่มีชีวิตญาติโยมท่านทั้งหลายเมื่อบวชเป็นเณรนั้นน่ะเมื่อรับไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังทุติตติตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเด็กที่นุ่งขาวห่มขาวนั้นก็สำเร็จเป็นสามเณรด้วยไตรสรณคมแล้วอุปัชฌาย์ก็ยังบอกศีลคือข้อห้ามอีก10 ข้อตั้งแต่ปานาไปจนถึงชาตรูให้สามเณรน้อยได้รับเป็นข้อปฏิบัติบวชแล้วญาติโยมท่านทั้งหลายเน้นยังขออยู่ก็คือขอนิสัยจากอุปัชฌาย์ต้องดูแลถ้ามันอยู่ห่างไกลกันหรือว่ามีผู้รับผิดชอบก็มอบอย่างอาตมาก็จะมอบให้พระอาจารย์ทั้งหลายช่วยกันดูแลระหว่างเน้นที่บวชอยู่15 วันดูแลทั้งทางกายเขาทั้งวาจาคำพูดของเขาทั้งด้านจิตใจของเขาการบวชเป็นสามเณรนั้นเขารับเอาศีล10ยอมไม่กี่ข้อล่ะที่นี่ยอม5 ข้อปานาถึงสุราเมแต่เน้นตัวเล็กๆต้องเพิ่มขึ้นไปอีกตั้ง5 ข้อนะตั้ง5 ข้อกายนั้นก็เปลี่ยนแปลง
เคยกระโดดโลดเต้นวิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่นะมือเท้าไม่อยู่กับที่ต้องสำรวมแล้วต้องฝึกกราบพระไหว้พระนอกจากนั้นญาติโยมวาจาเน้นก็พูดในทางที่ดีสวดมนต์ไหว้พระอยู่ตลอดทั้งทางวัดเช้าทำวัดเย็นอยู่ในกฎในระเบียบและฉันข้าวก็2 มื้อน้ำปานะให้ฉันให้ดื่มดีทุกสิ่งทุกอย่างเด็กเข้ามาบวช15 วันฝึกกายให้สงบฝึกวาจาให้สงบแล้วฝึกใจนั่งทำวัดสวดมนต์เป็นเวลา30-40 นาทีทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็ฟังพระพี่เลี้ยงอาจารย์ให้โอวาทให้คำชี้คำแนะนำบางครั้งอาจารย์ก็ทำให้ดูเน้นน้อยก็ต้องปฏิบัติตามนั้นอยู่ในกฎในระเบียบเนี่ยคุณว่ามันมีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์มากมีประโยชน์มากที่สุดแล้วทีนี้ก็ฉันเป็นเวลาตื่นเช้ามาทำวัดสวดมนต์แล้วออกรับบิณฑบาตอุ้มบาตรไปโปรดกับญาติกับโยมตามเส้นทางไปที่กำหนดไว้เดินเป็นแถวสงบเสงี่ยมนี่มันไม่ดีกว่าพวกเราเลยเด็กตัวเล็กๆอายุตั้ง8 ปีขึ้นไปถึง10 ปีเนี่ยเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเราฝึกจิตฝึกใจเขาให้เข้มแข็งให้มีสติมีขันติมีความอดทนและอดกลั้นแล้วสอนให้เขาระมัดระวังเรื่องตาเรื่องหูเรื่องจมูกเรื่องลิ้นเรื่องกายเรื่องใจเรื่องอารมณ์ต่างๆฝึกจิตใจให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิเกิดจากการสวดมนต์แล้วสอนให้นั่งสมาธิจะเป็นสมถะวิปัสสนากรรมฐานก็ได้เด็กทำได้เน้นน้อยทำได้เน้นบางองค์โอ้โหนั่งนิยมเท่าที่เคยบวชมาสงบนิ่งทั้งกายวาจาด้านจิตใจเพราะเด็กยังเป็นบุคคลที่มีใจที่ใสสะอาดอยู่เป็นส่วนมากฉะนั้นการบวชเน้นก็นับได้ว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของผู้บวชของบิดามารดาของญาติของโยมทั้งหลายเพราะจะเป็นเนื้อนาบุญต่อไปสืบต่อพุทธศาสนาต่อไปเน้นที่จะเข้ามาบวชนั้นก็มานอนวัดก่อนหลายวันฝึกไหว้พระสวดมนต์ท่องคำขอบรรพชาเป็นสามเณรญาติโยมท่านผู้ฟังเข้าสู่กฎสู่ระเบียบเมื่อบวชแล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดหนองตองก็มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบเราทั้งหลายก็มีความรับผิดชอบฉะนั้นมันมีหลายท่านหลายคนไปบวชมันทำไมเด็กตัวเล็กๆไม่เห็นเกิดประโยชน์อย่าลืมนะอาตมานี่ก็เป็นเณรมานะพี่น้อยทั้งหลายก็เคยเป็นเณรนะพี่หนานทั้งหลายก็บวชเณรมาก็เยอะนะพระเถรานุเถระมหาเถระเจ้าคณะวัดสังฆาธิการบวชเป็นเณรแต่มาบวชมาตั้งแต่อายุ12 ขวบกว่าเล็กน้อยเป็นเณรได้ตั้ง7-8 พรรษานะมาเป็นพระได้อีก60 พรรษาปีนี้ญาติโยมอยู่วัดได้ถึง67-68 ปีฉะนั้นการบวชนี่อาตมาว่าดีทีนี้เมื่อบวชเณรเสร็จเรียบร้อยทุกวันนั้นเณรจะต้องได้ฝึกกายฝึกวาจาฝึกจิตใจ
ให้ตั้งมั่นให้สงบเสงี่ยมโดยการประพฤติปฏิบัติและเด็กเนี่ยที่เป็นเนนก็มีความรับผิดชอบนะ อยู่บ้านในญาติโยมจะซักผ้าก็อีพ่ออีแม่จะทำโน่นทำนี่ก็พ่อแม่ก็เรียกว่าได้แต่เที่ยวอย่างเดียวเล่นเอาสนุกสนานแต่มาอยู่วัดนี่มันทำไม่ได้นะเพราะมันอยู่ในกฎระเบียบของวัดที่เราตั้งกันขึ้นมาและประการสำคัญเน้นมีความอดทนอดกลั้นมากมีขันติธรรมคือความอดทนอดกลั้นมีสติมีปัญญาเน้นตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรมไม่ทำบาปไม่ก่อกรรมกับใครโอ้พ่อแม่ได้บุญเยอะแล้วตอนบ่ายก็จะมีการอุปสมบทสามเณรหนึ่งรูปขึ้นเป็นตุเจ้าในพุทธศาสนาสืบต่อศาสนาเณรองค์นี้ก็บวชเป็นเณรมาได้5-6 ปีแล้วก็เป็นเณรบวชมาก็ถึงเวลาที่จะต้องอุปสมบทไว้สืบต่อพุทธศาสนาอยู่ที่วัดหนองตองญาติโยมท่านผู้ฟังไปดูสถิติของจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยในปีนี้นะในสมัยก่อนมีพระตั้ง10,000 กว่า20,000 กว่าองค์ก็คือตู้เจ้านะมีมากเน้นมีตั้ง30,000 40,000 กว่าแต่เดี๋ยวนี้หลายปีมันหดมันหายไปพระมีอยู่5,000 กว่ารูปเล็กน้อยสามเณรมี4,000 กว่ารวมทั้งเณรทั้งพระไม่ถึง10,000เนี่ยมันน่าคิดมันน่าห่วงนะโยมนะญาติโยมเพราะเหตุใดหนึ่งมีคนเกิดน้อยสองการศึกษาทางโลกมันแรงพ่อแม่บางคนนั้นมองว่าอย่าเอาไปบวชไปเสียเวลาอยู่วัดอยู่ว่าไม่เห็นได้อะไรเกิดขึ้นมาโยมดูสิในเมืองเชียงใหม่ถ้าเราไม่มีพระสงฆ์องค์เน้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพุทธศาสนาของเราอาตมานี่ดีใจนะดีใจในเชียงใหม่มีทั้งภิกษุและภิกษุณีอุบาสกไม่ต้องเป็นห่วงมีญาติโยมผู้ชายอุบาสิกาโยมผู้หญิงพวกเรา4 กุมาร4 พี่น้องนี่นะรักษาพุทธศาสนาช่วยกันเผยแผ่พุทธศาสนาช่วยกันเน้นที่อุปสมบทเป็นตุเจ้าก็จะอยู่สืบต่อพุทธศาสนาต่อไปมีครั้งหนึ่งญาติโยมท่านทั้งหลายก็ได้มีเจ้าหน้าที่ทางเรือนจำนี่นำเอาคนที่ต้องโทษมาขอบวชตามโครงการ80 รูปด้วยกันบวชเป็นพระภิกษุท่านทั้งหลายมาบวชที่วัดหนองตองประตูวัดมีแต่ไม่ปิดมีประตูเล็กประตูใหญ่ทั้ง5-6 ด้านผู้บวชจะออกไปไหนก็ได้กำแพงถ้าจะโดดก็พ้นได้ข้ามได้ทางเจ้าหน้าที่ก็ว่าหลวงพ่อมันจะรอดไหมเนี่ยเพราะพวกที่มาบวชนี่ตัวร้ายทั้งนั้นมีคดีติดตัวบางคนก็ลักปล้นบางคนก็ฆ่าคนตายค้าขายของผิดกฎหมายบางคนก็ติดเหล้าติดยาค้ายาผิดกฎหมายมาถูกลงโทษจำคุกติดคุกติดตารางทั้งคนไทยและคนต่างชาติบวชแล้วญาติโยมดูใส่ผ้าสีเดียวกันหมด
ใส่ผ้าสีเดียวกันหมดก็ถามโยมว่าโยมพูดมาบวชเนี่ยเคยบวชบ้างมีไหมมีไปบวชมาหลายแห่งหลายที่โดดข้ามกำแพงไปก็มีทำร้ายร่างกายกันก็มีท้าทายกันก็มีเจ้าหน้าที่เอาไม่อยู่จะมาบวชให้เขาเรียบร้อยก็ถามหัวหน้าว่าคนไหนที่มีคดีร้ายกว่าหนักกว่าทุกคนขอคัดมา8 คน 8 องค์เจ้าหน้าที่ก็คัดมา8 องค์นะ8 องค์โอ้โหฆ่าคนตายคดีร้ายชะกาจชะกันจะมาก็เอาทั้ง8นี่มานั่งพูดมานั่งคุยกันอบรมกันตามกฎตามพระธรรมวินัยพูดเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องการที่สิ่งที่เราทำมามันนั้นอดีตปัจจุบันเราต้องทำดีเราก็จะได้ออกจากคุกจากตารางเร็วๆก็ให้เจ้าหน้าที่นะรับรองก็ตั้งเป็นหัวหน้าแบ่งเป็น8 กลุ่มในมรรค8ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ1 กลุ่มสัมมาสังกัปปะ1 กลุ่มสัมมาวาจา1 กลุ่มสัมมากัมมันโต1 กลุ่มสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิให้คนที่แกร่งเนี่ยเป็นผู้คุมแต่ละกลุ่มแล้วมีความรับผิดชอบทำคะแนนให้ดีที่สุดให้เจ้าหน้าที่พิจารณาในที่สุดญาติโยมเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกรับบิณฑบาตได้สบายแต่ก็ไม่วายมีพวกที่เป็นคู่อริกันส่งจดหมายมาท้าทายนักดวลกันที่นั่นที่นี่แล้วก็มานัดดวลกันที่วัดหนองตองนะในสมัยนั้นเจ้าหน้าที่กลัวมากจะไปเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูมาคุมแต่มาก็บอกว่าห้ามเด็ดขาดเพราะผู้ร้ายมันไม่ชอบตำรวจไม่ชอบเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าเอามาไม่เป็นไรเราช่วยกันดูแลก็เรียกหัวหน้าทั้ง8 กลุ่มมานั่งคุยกันทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะทุกคนตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรมมีความอดทนมีความอดกลั้นวัดหนองตองไม่มีประตูปิดประตูวัดแต่เราใช้ศีลธรรมปิดกั้นสิ่งที่มันชั่วร้ายได้ฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายการบวชเป็นการดีถึงวันที่เขาจะลาสิกขาบางองค์นั้นยังไม่สึกอยู่ไปได้หลายเดือนนะไม่ว่าทั้งเขตที่แม่สายก็มีฉะนั้นอาตมาเองคิดว่าการบวชนั่นนะมันจะบวชกี่วันมันก็ได้ชื่อว่าบวชอย่างน้อยก็สามารถที่จะกำจัดความโลภความโกรธความหลงกามราคะตัณหากามคุณความอยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่อยากจะเป็นคนดีไม่อยากที่จะอย่างนั้นอย่างนี้เราก็คิดว่าไม่ต้องไปพูดธรรมะให้ลึกซึ้งเพียงแต่เอาสิ่งเหล่านี้มาฉลมจิตใจเขามันก็อยู่ได้มันอยู่ได้ไม่ใช่ว่ามาบวชต้องเรียนให้สูงให้จบนั้นจบนี้มันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่กายอยู่ที่วาจาอยู่ที่จิตใจถ้ากายมันสงบได้วาจามันสงบได้จิตมันนิ่งได้ญาติโยมโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้หมดฉะนั้นการบวชบางครั้งในยุคปัจจุบันเนี่ยญาติโยมบางท่านบางคนก็บอกว่าไม่มีประโยชน์
เห็นบางองค์บวชมาตั้ง30-40 ปี ยังผิดศีลผิดธรรมก็ทำความชั่วมันเป็นกรรมเป็นเวรของเขาและโยมทุกวันเนี่ยพูดตรงๆนะไปยึดมั่นในตัวบุคคลหมดผิดถูกไม่เข้าใจอันนี้ของกูและกูเคารพนับถือไปยึดมั่นตัวบุคคลองค์นั้นองค์นี้เป็นองค์พิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ญาติโยมถ้าท่านเสียไปนะโยมก็มาเสียอกเสียใจบางคนถึงกับร้องไห้บางทีก็ถลำจนลึกก็มีนะญาติโยมคนเรานั้นแต่มาชอบคำพูดของหลวงปู่2 องค์หลวงปู่องค์หนึ่งนี่พูดไว้ว่าคนที่จะได้โสดาบันก็ดีนะได้ชั้นโสดาบันก็ขอให้มีหลักธรรมไม่ต้องไปนั่งปฏิบัติแต่ให้ปฏิบัติทางใจนั่นคือต้องมีพรหมวิหารธรรม 4เมตตามีความรักมีความปรารถนาดีต่อสัตว์ไม่ว่ามนุษย์สัตว์เดรัจฉานญาติโยมคนเราถ้าอยู่ด้วยความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นเนี่ยมีความรักผัวรักเมียเมียรักผัวพ่อแม่รักลูกเต้าลูกเต้ารักพ่อแม่หลานรักปู่ย่าปู่ย่ารักหลานศิษย์รักครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์รักศิษย์เราเป็นชาวพุทธรักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระก็รักญาติโยมโยมก็รักพระแต่ห้ามรักด้วยกิเลสตัณหาถ้าอยู่ด้วยกันด้วยความปรารถนาดีนี่ด้วยความรักด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์โยมรักกันมันจะทำชั่วไม่ได้ถ้ารักจริงๆนะถ้ารักเอาหน้าเอาตานี่แสดงแบบมีเล่ห์มีในไม่ว่าทั้งกายทำตัวเป็นคนสงบเสงี่ยมแต่ใจนั่นนะมองไม่รู้นองไม่เห็นนะพูดจาเพราะพริ้งคนเรานี่ชอบคำที่เขาพูดมาเพราะพริ้งหลงไหลโดนเสน่ห์ไปแล้วปิยวาจาเจรจาอ่อนหวานนะขาครับผมอย่างโน้นอย่างนี้ยมก็หลงรักในทางที่มันถูกต้องเมื่อเรามีปรารถนาดีมีความรักต่อสัตว์เดรัจฉานต่อมนุษย์ด้วยกันคำว่าฆ่ามันจะไม่มีคำว่าจะทรมานตรกรรมจะข่มเหงกันมันก็ไม่มีเพราะมันรักมันสงสารเห็นเขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนก็เกิดธรรมะข้อที่ 2กรุณาคือความสงสารทำยังไงจะช่วยเขาพ้นทุกข์ช่วยได้ก็ช่วยเขาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่วยได้ก็ช่วยทำยังไงให้เขามีความสุขก็เพื่อแผ่จุนเจือช่วยเหลือเหมือนญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเห็นใครได้รับภัยพิบัติน้ำท่วมบ้างไฟไหม้บ้านบ้างนี่ยกตัวอย่างง่ายๆได้รับความลำบากในสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็ช่วยกันเนี่ยมีเมตตามีกรุณามีแต่ให้กับให้ความอดอุ่นให้กำลังใจให้ทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยมจิตใจพระโสดาบันคงจะเป็นอย่างนี้นะแล้วมีมุทิตาจิตไม่อิจฉาริษยาใครไม่ขอยยนใครใครได้ดิบได้ดียินดีสาธุใครจะได้เป็นเจ้าคุณก็สาธุใครจะได้รับตำแหน่งอะไรก็สาธุใครจะได้เป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าสาธุยินดีต่อคนอื่นที่เขาได้ดีเขาค้าขายลำไยปีนี้ได้กำไรตั้งหลายล้านโอ้ยินดีด้วยนะไม่ใช่อิจฉาขอให้มึงจงฉิบหายเนี่ยหรือไม่งั้นก็คิดไปเลยคงจะโกงเขาบ้างคงจะได้มาด้วยความทุจริตไม่สุจริตถ้ามันทุจริตก็เป็นบาปเป็นกรรมของเขา
เราไม่ต้องเอามาสู่จิตใจของเรามาเป็นทุกข์คนเราทุกวันมีแต่ความอิจฉาริษยากันนะเมื่อเกิดความอิจฉาริษยาสามารถทำความชั่วทางกายทางวาจาทางด้านจิตใจได้ฉะนั้นจิตของพระโสดาบันคงไม่เป็นเช่นนี้คงจะมีมุทิตามีแต่ความยินดีเมื่อเรามีความยินดีก็เกิดปิติความอิ่มเอิบขึ้นในด้านจิตใจฉะนั้นศรัทธาสาธุชนบางครั้งเราไม่รู้เราไม่เห็นเราไม่ทราบก็ต้องอุเบกขาช่วยได้ช่วยไปยินดีกับเขาอุเบกขาวางเฉยนี่ญาติโยมเฉยสิ่งความชั่วต่างๆเกิดขึ้นอย่าคล้อยตามเฉยนะแต่สิ่งไหนมันดีเราก็ทำในสิ่งเหล่านั้นตมาว่าพระโสดาบันนี่คงจะเข้าหลักในพรหมวิหารธรรมได้นะเหมือนหลวงปู่ครูบาองค์หนึ่งได้กล่าวไว้ก็นำมาพูดอีกข้อคิดหนึ่งหลวงปู่พระมหาเถระองค์นี้น่าคิดได้พูดไว้อาตมาได้อ่านเจอเรื่องการสร้างบารมีบารมีนี่ญาติโยมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้นก็สร้างมาหลายภพหลายชาติหลายอสงไขยทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีสัจจะบารมีขันติบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเหล่านี้เป็นต้นนะบารมีนี่ต้องสร้างเองต้องสร้างเองจะให้คนอื่นสร้างให้ไม่ได้หลวงพ่อองค์นี้เปรียบเหมือนกับไปเห็นสวนมะม่วงเขาต้นดีใบดีดอกดีให้ลูกดกผลมันก็รสชาติดีเขาพูดว่ามะม่วงเขานี่อร่อยลำต้นก็ดีอะไรก็ดีล่มรื่นไปหมดเพียงแต่ชมของเขาขายได้ปีหนึ่งเงินจะเป็นแสนเป็นล้านชมอยู่นั่นแหละแต่ว่าไม่ทำเหมือนกับเขาถ้าอยากจะได้ต้นมะม่วงอยากได้ผลมะม่วงผลทุเรียนผลส้มอะไรก็ตามหรืออะไรก็ตามเราต้องสร้างเองเราต้องสร้างเองต้องทำมะม่วงต้องทำลำไยต้องทำทุเรียนต้องทำนั้นทำนี้แล้วต้องทำให้ถูกต้องวิธีกรรมวิธีการต่างๆไปถามเขาว่าทำไมมะม่วงจึงให้ผลดีมีรสชาติดีทุเรียนให้ผลดีลิ้นจี่ให้ผลดีแอปเปิ้ลให้ผลดีส้มโอให้ผลดีต้องถามว่าทำยังไงจึงได้ผลเป็นอย่างนี้รสชาติเป็นอย่างนี้เมื่อถามแล้วก็นำมาปฏิบัติสร้างเองเลยสร้างเองเลยพยายามที่ต้องสร้างต้องทำและต้องชิมดูว่ารสชาติเหมือนเขาไหมมีแมลงมารบกวนไหมจะทำยังไงญาติโยมไม่ใช่แต่เพียงชมอย่างเดียวแห่ไปดูแห่ไปชมของเขาเหมือนกับญาติกับโยมท่านทั้งหลายขอโทษไปดูงานที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไปดูงานต่างประเทศใช้งบประมาณไปตั้งเป็นแสนเป็นล้านกลับมาแล้วชมโอ้เขาเจริญมากบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านหรือไปดูโครงการนั้นโครงการนี้เทศบาลนี่แหละองค์การบริหารส่วนตำบลชอบไปดูมากไปดูก็ชมนะพูดว่าโครงการเขาดีมากเยี่ยมแต่ไปดูแล้วไม่ทำอย่างเขาบางคนก็พูดว่าบ้านเราทำไม่ได้อย่างเขาก็เขาก็มีบ้านเขาก็มีคนเราก็มีคนมีบ้านเหมือนกับเขาทำไมจะทำไม่ได้มันต้องค่อยๆเป็นก็ค่อยไปเหมือนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยเพื่อจะมาเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าได้
ต้องสร้างบารมีมาหลายภพหลายชาติญาติโยมจึงจะสำเร็จเป็นพุทธเจ้าได้ ถ้าไม่บำเพ็ญบารมีจะเป็นพุทธเจ้าไม่ได้ นี่เราไปดูโครงการโน้นโครงการนี้ก็ชม แต่ว่าไม่มาทำเหมือนกับเขา เหมือนญาติเหมือนโยมก็เช่นเดียวกันนะอยู่วัดนั้นอยู่วัดนี้ ไปดูวัดนั้นวัดนี้โอ้โหวัดเขาเนี่ยวัดนั้นนะสะอาดสะอ้านปลูกต้นไม้ต้นดอกร่มรื่นดีสร้างโน้นสร้างนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็มาคุยกันทำไมวัดเราไม่เป็นอย่างวัดเขาก็เราไม่ช่วยกันจะให้พระอยู่ในวัดทำก็แรงกำลังไม่พอโยมต้องช่วยกันไปเห็นมาแล้วจะสร้างจะปลูกจะฝังจะทำยังไงช่วยกันมันต้องเป็นไปได้ถ้าสถานไม่ต้อง200-300หลังคาเนี่ยมาช่วยกันเนี่ยทุกวันเนี่ยปัดกวาดเช็ดถูเก็บโน่นเก็บนี่ปฏิบัติปลูกต้นไม้ต้นดอกมันทำไมจะไม่ได้มันได้หมดนี่ไปชมแต่เขาแต่กลับมาว่าให้ของตัวเองบ้านตัวเองว่าไม่เหมือนเขาโยมทั้งหลายมันก็ไม่เกิดผลอะไรเหมือนกับจะมาว่าเมื่อกี้นี้พระมหาเถระท่านว่ามะม่วงรสชาติเขาดีนะหวานหอมแต่ตัวเองไม่ได้ทำเหตุไม่ทำเพราะขี้เกียจไม่ทำแล้วก็จะเอารสชาติเนี่ยไปเปรียบกับของคนอื่นไปโจมตีคนอื่นไม่เข้าท่าส้มเปรี้ยวอย่างน้นอย่างนี้ลูกไม่โตผิวไม่ดีตัวเองก็ไม่ทำแต่ไปว่าไอ้คนอื่นเขาฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาภาพบวชเน้นเนี่ยเพื่อสร้างทายาทไม่จริงหลวงพ่อมันจะสึกกันแบบก็เรื่องธรรมดาของมนุษย์มันอยากสึกก็สึกนี่ก็เน้นจะอยู่ต่อประมาณ10 องค์ด้วยกันประมาณ10 องค์เราก็ได้สถิติว่ามีเน้นอยู่10 องค์อย่างปีนี้อำเภอหางดงบวช4 แห่ง1วัดบ้านปงก็ไม่สึกเกือบ10กระจายไปอยู่ตามวัดต่างๆ2ที่วัดโดยกู่บวช22ไม่สึก2 องค์3 องค์ก็อยู่วัด3ที่วัดสลีสุพรรณ23 รูปไม่สึกเป็น10ก็อยู่ที่วัดศรีสุพรรณนั่นเองบางองค์ก็กลับไปถิ่นของตัวเองไปวัดที่พ่อแม่อุปถากอุปถัมภ์อยู่แล้ว4วัดหนองตองอีก40นี่อยู่10 กว่านี่เราก็ดีอกดีใจแล้วญาติโยมได้ทายาทสืบต่อพุทธศาสนาเป็นเน้นจะได้กี่ปีกี่พรรษาอาตมาไม่เคยคิดถ้าถึงเวลามันจะสึกมันก็จะสึกห้ามมันไม่ได้ต้องปล่อยออกไปญาติโยมอย่าท้อแท้อย่าน้อยใจว่าสนับสนุนในบวชแล้วเขาไม่อยู่เขาจะสึกออกไปอย่ายึดในตัวบุคคลขนาดตัวเราเองยังทำไม่ได้เขาอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีหลายปีนี่มันน่าคิดนะญาติโยมมันน่าคิดฉะนั้นอาตมาอยากให้โยมช่วยกันสนับสนุนไม่ว่าวัดไหนวัดใดในประเทศไทยเนี่ยแม้แต่วัดที่โยมเคยเข้าเคยออกทำบุญสุนทานอยู่ตลอดเขามีการบวชก็สนับสนุนไปตามกำลังของญาติของโยมตามศรัทธาของญาติของโยมอย่าได้ปฏิเสธยิ่งเราปฏิเสธเท่าไหร่ญาติโยมมันก็ลดน้อยลงไปถอยลงไปมันน่าคิดนะโยมนะน่าคิดนะน่าคิดย้ำหลายครั้งว่าน่าคิดฉะนั้นสาธุชนญาติโยมวัดหนองตองจะบวชวันที่25 เดือนเมษายนนี้ก็ทำไมไม่บวชก่อนเทศกาลสงกรานต์ว่าให้เด็กมันเล่นน้ำนะให้เด็กมันเล่นน้ำมันได้เล่นได้เที่ยวเรียบร้อยมันก็ได้ชื่อว่ามันได้สนุกสนานกับ
วันสงกรานต์แล้วได้เล่นน้ำแล้วมันมาบวชสิ่งเหล่านั้นมันก็อย่าตัดออกจากจิตใจไปปีนี้ได้เล่นน้ำสงกรานต์แล้วได้สาดน้ำแล้วมันก็จะมีความสุขใจของมันอันนี้ตุเจ้าวัดหนองตองจึงขอฝากไว้กับญาติกับโยมลองนำไปคิดพิจารณาก็แล้วกันนะท่านทั้งหลายฝากมนต์คาถาพิเศษให้ญาติโยมเอาไปท่องเอาไปสวดเพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตเป็นมงคลต่อตัวตนต่อกิจการทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมกระทำอยู่มนต์เหล่านี้ก็โยมก็ได้ยินได้ฟังพระสวดมาเป็นจำนวนหลายครั้งและบ่อยครั้งที่โยมบางท่านก็ใช้สวดมนต์มาอยู่ตลอดวันนี้ตุเจ้าจะขอนำมากล่าวมาว่าญาติโยมได้เป็นสิริมงคลในปีใหม่เมืองเหนือเนาะที่เพิ่งผ่านไปก็เวลาที่อาตมาภาพนำว่าพระคาถาอันนี้ญาติโยมก็ตั้งอกตั้งใจความตั้งใจนี่สำลิดผลทุกสิ่งทุกอย่างมนต์นี้มีชื่อว่าชละปริตคือมหากาพย์สวดเพื่อให้เกิดชัยชนะและความสำเร็จในทุกกิจการงานของโยมมหากรุณิโกนาโถอิตายะสัพพานินังปุริตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหยิชยัสสุชยมังคเลอภลาชิตะปังลังเกสีเสปัตวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุอุทิตังสุขโนสุโมอุตโตจะสุญิทังพรหมจาริสุปัทขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทขินังปัทขินังมโนกัมมังปณิติเตปัทขินาปัทขินาเนกัตวานะละพันตเถปัทขิเนเอาละญาติโยมเห็นว่าเป็นเวลาพอเหมาะพอดีโยมไปนอกบ้านมาเข้าบ้านปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยขึ้นบ้านปิดประตูหอเรือนหน้าต่างให้เรียบร้อยเก็บของมีค่าไว้เป็นที่เป็นทางสิ่งไหนที่โยมจะใช้ก็เก็บไว้ตรงที่โยมเดินผ่านนะเพื่อจะเป็นการเตือนสติของโยมจะไม่ลืมเพราะโยมจะต้องใช้แล้วก็ไม่ได้ทานอะไรก็ทานเสียข้าวหรืออาหารบ้างเรียบร้อยก็อาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวใส่ผ้าสีที่โยมชอบไม่อื่นอัดกราบพระอาหุนคือกราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์แล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมกราบพระในบ้านนั่นคือพระบิดามารดากราบพระอาจารย์ครูบาอาจารย์อุปัชฌายะเรียบร้อยสวดมนต์3 บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเจริญสมาธิภาวนาพอสมควรจบแล้วแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์แก่เจ้ากรรมนายเวรเทพบุตรเทวดาเทพาอารักษ์ผีหอผีเงินผีปู่ผีย่าเสื้อวัดเสื้อวาเจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณทั้งหลายอันมีบิดามารดาครูบาอาจารย์อุปัชฌายะตลอดจนปู่ย่าตายายที่นิยมเคารพนับถือแผ่เมตตาให้หมดแล้วอย่าลืมแผ่แต่ตัวเองนะข้าพเจ้าเกิดมาชาตินี้ชาติไหนขอมีทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองความอดความอยากความทุกข์ความยากลำบากอย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้าเกิดมาชาติไหนก็ได้พบพระศรีรัตนเมตไตรแล้วโยมก็หลับเป็นสุขไม่ฝันเห็นร้ายตื่นมาก็เป็นสุขจิตใจเบิกบานใบหน้าเปล่งปลั่งมีสง่าราศีอายุวันโนสุขังพลัง
พบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรข่าวสารประการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่9 พฤษภาคม 2569ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันคัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาภทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตา
ธรรมสวนกาโลอายัมปทานตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินะเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติตายโกสัมภูปันโตปัสสะมโนปุตยังคณิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนินทหโรสันโตธัมมังวังคามิปุตตะโตวันตุตยานสยโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมภโลกานุกรรมปโกวันตสังสารกัมมโนสัมปกามัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตตโมสัมปัสสวะคาริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังธนาสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวา
มโนสานังโลกานันจะหิตังกโรปยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตัสสะทาเนทวัฏสโยชเนวัสสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกัสโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปทามเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโมเจตุโตสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมังกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังปิโยทัสสะสหัสสะโลกธาตุโยปรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัตตาอาสิติรัตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามาสัมพุทโธสัมภโลกุตตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังคเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจโทน
ราสัพโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสะสัตตสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโสปิปุณโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตถาสิติรัตโนเปโทนารโทสัมปกามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังภรเตปภานาวติวันสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติตัวกโตสัตเตโสปิสุทธิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปตุโมตตโรมหามุนิตาสปากติการังสิปรันติทวาตัสโยชเนวัสสะสัตตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันทโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัตตาอัตถาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมปุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปะกติการังสิปรันติโยชนังสัทธาปะเลตุโนสัทธาปุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสารตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวัสสะสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโสปิปุณโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวัสสะสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสปิสัพพคุณโนเปโตสัมปโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังสุทธิงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโทอันตตาสินราสโพวัสสะสัตตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปะกติการังสิปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังติวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอาสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสสะตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโตสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตา
เรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสัทธาสัทธาสุติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโตติโสโรกักขณายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสสะตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนปุตโตโลกังกนายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวเกณวุติวัสสหัสสานิตตวานโมเกมหายโสอุตตรันโตปะโหสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอาเสติรัตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสานังพันธนาปริโมจลิอาสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัตถโมเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยจนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสพุนามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเปโทกกุสันโตมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังปรัญจโนโกนาคัมมนะสัมพุทโธติงสหัสสะโมคโตติงสวาสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราละเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปพังกโรวิสติหัตถโมเปโตวิสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงกโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเปโทโคตโมสักกยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธรรมานังปะเกหิภากยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรทยังตถาตุโนอัปปาติ
ติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขัมปทาสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธจานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมายามเหสโยทุเรปิวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนภวะคาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสาคาราโลเกตาเรติจินโกจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตรโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัสติโยภัสสติโลจตากินายโยอนุตตรโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตวานปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนะตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตรโรตสังโฆศีลสัมปันโนตถาโสติงกโรตุโนธัมมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภว
นิสเนเหสทาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโกตัสสกลังนาคติโสลสิงสาลิโกตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังกุลิกมัสเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัสโสปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรทุติโยอาคาสาวกโกเอติมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวกโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโกรตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติหานาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโกจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเศษโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุสมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหัตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสะทัชนะโกกาลุทายเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเกณังเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจานโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปาติโยเทโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิปุตตธรรมโนเตโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวโตคติรวนิโยวิเว
กาภิรโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนยายีนังอุตตโมเถโรกังคาเรวัตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตตโมปะหิตัสโตสัทธาเถโรโสติงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจาอัคโคติวันนิโตเถโรโสติงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตตโมเถโรสิวลิอิติวิสุตโตโสรโตปัจจยาติมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาติโมตตานังอัคโควังกะลิอิตินามโกปาโมจจปะหุโรเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรพุทธพุทโตปิเขขากามานโมตตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตตังเขติโตเยวัตตาโสติงกโรตุโนคนทธาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตติโตเยวัฏานามิตถาโสติงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอัคโคติตุตวันนิโตวังกีโสอรหะเศธโธสัทธาโสติงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมอิตาปิโตอุปเสโนวังคันตะปุตโตสัทธาโสติงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเถโรเสนาสนปัญญาปโกทัปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนปิลินตวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยตารุจิริโยขิปปาภิญญานโมตตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปัตเถโรจิตตกถินโมตตโมมิจาวิตากุปัจเจโทสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัตตานังอาการตานัมหิตาปิโตโกติโตอรหะเศธโธสัทธาโสติงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตตโมภากุโลอรหะชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติพุทธวันนิโตโสติโตนามโสเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหากัปปินาเถโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาทธาเนสัทธาโสติงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเถโรโสติงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุปุตตะวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทาเถโรวสิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโน
เตโชทาตุกุศลานังอังคาทานามิทาปิโตสาคโตนามโสเทโรโสถิงปาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตปุตตสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตทัปิโตอาคาทานัมหิสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาทานัมหิทัปิโตราโทเทโรมหาโสถิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรัตรานังภิกขุนังอุตตโมอะหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสัมมาหิโตระโชนลิมปฏิขันเทมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศีลสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสถิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปัตติปรายโนสัทธัมมสวโนเทโลสัทธาโสถิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธจายันโตสัทธาโสถิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานโสสุปาอุปัญจลิกโตขีนาสววติปุตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสถิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมังเทหังสัทธาโสถิงกโรตุโนวิมโลวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคะเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุพเพนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระคังปัตโตโสทยาโรคยังตถาตุโนปาติโมกมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสถิงกโรตุโนตัณหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุ
หะโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนภยาปุเปปุญญานิกัตวานะปุปโยคังสมาระปิอุตโพระหะตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพินโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยตัมปสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนภยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปาปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมารัญจโยมหาเทโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานนินนจิตโตโสสัทธาโสทิงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสโวเวรัตเทโรระหัปปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุณณมาสมหาเทโรปังสุโกรัตโรยติปุปปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจจโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิการตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเทโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมากุลาเทโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเทโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสเวจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปาปปริขีโนสัทธาโสทิงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมระเตนะโสธรรมาระปุตตวิมโรสัทธาโสทิงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีระวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสทิงกโรตุโนพุทธศาสนมาระโตสมิติภาวนาระโตส
เมติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราติตาชิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิโมตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมารปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเทโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยโพตุปัฏฐาโกจินปาติปรายโนมิจาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาพยากรเนเจโกเมตตาชานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรปโหตุโตเมตตาญายิตโมคาติสัทธาโสติงกโรตุโนโยจะบุพเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเถราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสติงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโพธมิจินมาตุชาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะโมตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนวินัยทารีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเถริตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสติงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเถริตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสติงกโรตุโนติปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตตนยนาสาปิสัทธาโสติงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสติงกโรตุโนเทเร
ภัตตกาปิลานิปุพพชาติมนุสสริตาสังเยวะภิกขุนีนางอัคคาโสทิงกโรตุโนเทริตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสทิงกโรตุโนโลกติวรธารีนางอัคคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรตยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมโนสุมนัจจโรอรวาเลระปัตตโกจัมเปยโยมุจลินโตจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุโนตตรัสโทจะกุงกุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาวีโรจัพยาปุตโตจวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิตุมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานติจรากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตสหัสสาคุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนสัพเพติสรณายัคขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสทิงกโรตุโนสาตาธิราติสหัสสายัคขานิราธิวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสทิงกโรตุโนเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสทิงกโรตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยัคขานังปยิโรวาส
ติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุริมันจติสังราชาทตรัสโธปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลาโสราชาสหปุตเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลาวิรุณโหสหปุตเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปักโขปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลาวิโรปักโขสปุตเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยักขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปุริมังติสังทตรัสโธทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปักโขกุเวโรอุตตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัพพนามานาอัตถังสุตตาโสทิงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคงวันจันิกาสถามายาปุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสหจันทโนกามเศรโทจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมทมานาสัทธาโสทิงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสัตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาทัตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนาคราเชมหาภเลขเหตวาจินาเขเตวะปะขันติงตุนเพบาลาเตโพตสรณาสัพเพโสทิงกโรนตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสทิงกโรนตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามเยติโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสทิงกโรตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนนาคาตานิปุรักขตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุ
รินทโทเศษโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุปปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเททัสสะกายาสัทธาโสทิงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตตาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาอัฏฐาปิหรโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกรณตุโนสุงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัจจุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสสะกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยตัสสิโนโมทมานาจินทานาตถาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตตสเววสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัตตกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสติงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสติงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสติงเสกขาเสกปุถุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสัมสหิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุปกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุถุชนาเสกขาตถาสันติงกโรนตุโนสัมปติยานหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสติงปาสุงกโรนตุโนสุท
ตัสสานามพระมาโนปิรูปาชานโพธิโนอาหุนากัมปนากาเมสันติงภาสุงกรณตุโนพรหมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสสิงกรณตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจปะหินภวนิสเรหาสัทธาโสสิงกรณตุโนปัตมารูปพระมาโนสัพพรูปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนตุติยารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนตติยารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนจตุทารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนเวเทเหปรโคยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสันติงวิชาธราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตลิกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกรณตุโนมารเตนวิกาตัสสตินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตัสสะรูปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโรจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโชปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัสสุโนรูปกายสัทธิสาสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสะปะมังคลมัสสุโนจตุราสีสิสหัสสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคสาสนัสสาปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปาปะปะวาเหนะสัพพมังคลมัสสุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสตาทิโนปะหินะสัพพปาปัสสสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยัคขปิสาจกาวิชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิชัยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสติ สุธิกามโอลเพสุทิงสุข
กาโมสุขังละเพอายุกาโมละเพยายุงปุนตกาโมละเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารกยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเสนโรวิทะเยเวริโนสัพเพนัสสันเทหยภิกขุยะเตสัพพทานาปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาภิกขุยะเตสวัสสุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามปัญหาการังกัสสะทยโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปปติสุขติงสัทธาเทวันทานเนนักเรวานิจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชโนเตจสิริวิวันตนาปัตถปยาปาทิสัญญาตาอุปปาตาจันตลิกาจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมปาตาวินาศสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัตตาญาณิทุกขพยาปัตตาญาณิพยาโสกปัตตาญาณิโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพะ
มังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเต อานุภาพของอุปาทสันติ ผู้ใดสวดหรือฟังอุปาทสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการฉนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปาทสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปาทสันติ ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น7 ค่ำเดือน 6วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่23 เมษายนพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันสามารถย้อนฟังรายการที่ผ่านมาได้ทาง YouTube ช่องวัดฝายหินหรือธรรมะคลื่นสีขาวสถานีธรรมะทาง YouTube ช่องวัดฝายหินและช่องธรรมะคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชานำรายการคดีโลกคดีธรรมไปตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอและเผยแพร่ทาง YouTube ให้สาธุชนไม่พลาดในการติดตามรับฟังเนื้อหาสาระที่ทางรายการได้นำมาปรารภเ
เป็นประจำทุกวันขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินและท่านเจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญพร้อมด้วยเครือข่ายธรรมะคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาทุกสถานีที่ได้มอบพื้นที่ทางอากาศให้กับรายการนี้เพื่อนำเนื้อหาสาระถ่ายทอดเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยของเราได้รับรู้รับทราบถึงสถานการณ์บางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อวงการพระพุทธศาสนาของเราให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันนี้สถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาของเรานั้นก็ยังคงเป็นไปปกติยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักผู้ที่ปฏิบัติผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนก็ยังคงทำหน้าที่ของตนไปตามปกติส่วนผู้ที่ไม่สนับสนุนผู้ที่จ้องทำลายพระพุทธศาสนาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างตามปกติเช่นเดียวกันทีนี้ระหว่างสองฝ่ายเนี่ยคือฝ่ายผู้ถูกกระทำกับฝ่ายที่กระทำต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตนไปฝ่ายที่ทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนทำบุญสุนทานช่วยเหลือส่งเสริมพระภิกษุสงฆ์สามเณรท่านก็ทำโดยที่ไม่คิดว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากเพียงใดหรือไม่แต่ขอให้ได้ทำเพราะมีความเชื่อมีความศรัทธาว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยส่งผลดีต่อชีวิตและครอบครัวชุมชนบ้านเมืองประเทศชาติเขามีความเชื่อความศรัทธาเช่นนั้นจึงเกิดการกระทำในลักษณะเช่นนั้นขึ้นส่วนคนที่ไม่มีความศรัทธามุ่งทำร้ายทำลายพระพุทธศาสนาทำลายพระภิกษุสงฆ์สามเณรอยู่ตลอดเวลาเขาก็มีความคิดไปอีกทางหนึ่งแล้วเขาก็คิดทำลายด้วยวิธีการต่างๆทั้งถูกกฎหมายบ้างไม่ถูกกฎหมายบ้างทำตามกฎหมายบ้างซึ่งก็แล้วแต่ที่เขาจะกำหนดกฎเกณฑ์กติกาขึ้นมาเพื่อใช้เป็นข้ออ้างเพราะถ้าไม่กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาเป็นตัวลายลักษณ์อักษรเนี่ยเขาก็ไม่มีข้ออ้างและไม่มีหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องตามกฎหมายเขาอ้างไม่ได้ถ้าหากว่าเขาไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้บัญญัติไว้เพราะฉะนั้นสาธุชนทุกท่านพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราในปัจจุบันเนี้ยถึงแม้ว่าจะดำเนินการศึกษาปฏิบัติเผยแผ่และทำหน้าที่ปกป้องเพียงใดก็ตามก็มักจะหนีไม่พ้นพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวได้เพราะมันเป็นวัฏจักรเป็นวงจรที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมันก็ยังคงมีคนสารต่อพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวนี้เรื่อยมาทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า
พวกเราชาวพุทธชาวไทยทั้งหลายเนี่ยมีความสนใจใส่ใจที่จะศึกษาเรียนรู้สถานการณ์เหล่านี้กันบ้างหรือไม่สนใจกันปล่อยปละละเลยใครจะทำอย่างไรพูดอย่างไรคิดอย่างไรกับพระบวรพุทธศาสนาของเราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เดือดร้อนใจมีอย่างนั้นไหมถ้ามีก็แปลว่าบุคคลคนนั้นไม่พร้อมที่จะเป็นพุทธบริษัทเมื่อไม่พร้อมเป็นพุทธบริษัทก็พร้อมที่จะทรยศต่อพระศาสนาของตนเพราะคนคนนั้นมองไม่เห็นคุณค่าอันแท้จริงของพระศาสนาของชาติแต่ไปหลงยึดหลงติดอยู่กับสิ่งอื่นที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระศาสนาของชาติตนเองลุ่มหลงมัวเมายึดติดไม่มีจุดหมายปลายทางมีแต่ความฉาบฉวยของอารมณ์ที่กระทบเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเสพบริโภคกินดื่มมันอยู่อย่างนั้นแล้วก็บอกว่ามีความสุขพอแล้วจะต้องไปดิ้นรนไปต่อสู้เพื่ออะไรเปลืองตัวเปล่าๆนี่คือคนบางประเภทบางคนที่คิดเช่นนั้นจริงๆมีอยู่หรือไม่ก็จะรู้ตัวกันเองทั้งนั้นแหละไม่ต้องให้ใครมาชี้มาบอกว่าฉันคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเพราะทุกคนมีความสามารถที่จะรู้ตัวเองได้อยู่แล้วว่าเป็นคนเช่นไรส่วนผู้ที่ทำหน้าที่อยู่ด้วยความเสียสละด้วยความมุ่งมั่นท่านก็ทำของท่านไปอยู่เช่นนั้นไม่จบไม่สิ้นทำจนกระทั่งตนเองสิ้นลมหายใจไปก็มีเยอะแยะเหมือนอย่างเวลาเนี้ยก็มีบุคลากรทางพระพุทธศาสนาของเราจำนวนไม่น้อยที่ได้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้วทั้งที่การทำหน้าที่ของท่านปณิธานของท่านก็ยังไม่แล้วเสร็จยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องมาด่วนลาจากโลกนี้จากศิษยานุศิษย์จากผู้คนไปเสียก่อนแล้วก็ปล่อยให้ศิษยานุศิษย์หงอยเหงาเศร้าซึมโศกเศร้าเสียใจกันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาท่านผู้ฟังความตายย่อมนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจให้กับมนุษย์ในโลกใบนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่มันไม่ธรรมดาก็คือว่าโลกใบนี้เนี่ยไม่ยอมที่จะทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านั้นให้ท่องแท้ว่ามันคืออะไรมันเป็นไปได้ยังไงมันมีหนทางจะแก้ไขไหมหมายถึงความโศกเศร้าเสียใจเพราะการสูญเสียเนี่ยทำไมต้องโศกเศร้าด้วยล่ะไม่ต้องโศกเศร้าได้ไหมเวลาเกิดการสูญเสียชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นอะไรก็แล้วแต่คนที่เรารักเราจะไม่เสียใจได้ไหมไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ตีอกชกตัว
อาลัยอาวรณ์เป็นทุกข์เป็นร้อน ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นได้ไหมตอบกับทุกท่านอย่างมั่นอกมั่นใจเลยว่าเป็นไปได้ เวลาญาติเวลาลูกเวลาพ่อเวลาแม่คนใกล้ชิดเสียชีวิตเราไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจก็ได้ทำยังไงล่ะท่านแน่นอนทุกคนก็ต้องฝึกกายวาจาใจของเรานี่แหละให้เข้าใจเข้าถึงธรรมชาติที่แท้จริงนั้นให้ได้เมื่อเราเข้าใจเข้าถึงสภาวะที่แท้จริงเหล่านั้นได้แล้วเราก็จะตื่นรู้กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่ตกไม่ไหลไปสู่กระแสเหล่านั้นได้โดยง่ายเมื่อไม่ตกไปสู่กระแสเหล่านั้นโดยง่ายความเศร้าโศกเสียใจรีรำไพรำพันต่างๆโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสะอุปายาสะก็ไม่สัมภวันติคือไม่เกิดขึ้นเมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นความสว่างไสวในปัญญามันก็เข้ามาทดแทนความมืดมนอนทการเหล่านั้นจากที่เราจะเศร้าหมองเศร้าอกเสียใจมืดมนอนทการชีวิตไม่มีเป้าหมายอะไรต่างๆทำลายความรู้สึกที่ดีของตัวเองเนี่ยเราก็ไม่ทำเช่นนั้นเราก็ได้แต่มีอาการตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานี่คือผลจากการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องก็จะได้รับสภาวะอันนี้แหละกลับเข้ามาสู่จิตใจของตนเองคือไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ภายนอกง่ายๆจะมีสติสัมปชัญญะตื่นรู้อยู่กับอารมณ์ภายนอกที่มากระทบอยู่ตลอดเวลากระทบเมื่อไรสติรู้ระลึกรู้เมื่อนั้นสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นเป็นอย่างดีนี่คือหลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงสอนบอกพวกเราทรงประทานไว้ให้แก่พวกเรานำมาประพฤติปฏิบัติกันเพื่อให้พวกเรานั้นไม่ต้องมานั่งทุกข์ทรมานโศกเศร้าเสียใจไม่ต้องอาดูลอาวรณ์อาลัยกับสิ่งที่จากไปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวัตถุไม่ว่าจะเป็นชีวิตไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นความสุขไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งนั้นแหละเราก็จะเข้าใจสภาวะเหล่านั้นตามธรรมชาติตามความเป็นจริงซึ่งตกอยู่ในกฎเดียวกันทั้งหมดเลยทั่วทั้งสกลจักรวาลทั้งสิ้นไม่มีเหลือกฎทั้งสามนั้นก็คือกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งไม่มีใครที่ไม่ตกอยู่ในสภาวะเหล่านี้ทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งทั้งรูปและนามตกอยู่ในไตรลักษณ์หมดเลยนี่คือความจริงแท้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงตรัสแสดงบอกกับพวกเราไว้เพื่อให้พวกเรานั้นเข้าใจสิ่งเหล่านี้ถ้าหากเราเป็นพุทธบริษัทแล้ว
แต่เราไม่มีความเข้าใจสภาวะเหล่านี้ตามความเป็นจริงขอบอกได้เลยว่าเกิดมาเป็นชาวพุทธแล้วเสียชาติเกิดมากเสียจริงๆท่านผู้ฟังสิ่งที่ดีมีประโยชน์มีคุณค่าตั้งอยู่ต่อหน้าของเราแต่เรากลับเมินเฉยไม่เอาใจใส่ไม่สนใจไม่น้อมนำเข้ามาศึกษาเรียนรู้และพิจารณาให้เกิดปัญญาเพื่อจะพัฒนาชีวิตของเราไปสู่ความมั่นคงตลอดกาลได้เราไม่ทำเราไม่เข้าใจเราไม่สนใจนี่คือปัญหามันเป็นตัวปัญหาเลยก็คือความไม่สนใจไม่ใส่ใจนี่แหละเมื่อไม่สนใจไม่ใส่ใจก็ไม่เงี่ยหูฟังไม่สดับไม่ทำการสาธยายไม่ทำการศึกษาเรียนรู้เมื่อไม่มีการศึกษาเรียนรู้ไม่สาธยายไม่สดับกลับฟังการที่จะรู้สิ่งเหล่านี้ได้จึงเป็นไปไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้เองครูบาอาจารย์ของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยจึงได้พยายามจัดทำสถานีวิทยุทำสื่อต่างๆ Facebook YouTube TikTok แล้วก็นำหลักธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมากถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราชาวพุทธและมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดอยู่ในยุคทันสมัยในยุคนวัตกรรมที่ทำให้อะไรต่อไม่อะไรมันด่วนมันเร็วมันไวมันถึงกันได้โดยง่ายครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านก็ประยุกต์เอาสิ่งเหล่านี้แหละเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและข้อปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยออกสู่โซเชียลเพื่อให้เกิดความฉับความไวต่อการรับรู้รับทราบของบรรดาญาติโยมสาธุชนนั่นเองท่านไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะโยมพระสงฆ์ไทยเราเนี่ยไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ท่านมีการพัฒนาไปตามสถานการณ์ของโลกอยู่ตลอดโลกเขามีสถานีวิทยุพระก็มีสถานีวิทยุบ้างซึ่งก็มีได้จนถึงวันนี้คนอื่นเขามีสถานีโทรทัศน์พระเราก็มีสถานีโทรทัศน์กับเขาบ้างซึ่งเราก็มีมาแล้วหลายสถานีเลยไม่ว่าจะเป็นของหลวงตามหาบัวของวัดสังฆทานวัดยานนาวาของใครต่อมิของใครดีทีวีอย่างเงี้ยโยมอาตมานี่เป็นผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ในอดีตก็ทราบเป็นอย่างดีว่าการมีสถานีโทรทัศน์นั้นจะต้องทำอย่างไรดำเนินการยังไงแล้วจะพาตัวรอดอย่างไรไม่ให้จอมืดไม่ให้จอดับรู้และเข้าใจเป็นอย่างดีแต่มันไม่มีเหตุปัจจัยเช่นนั้นจึงทำให้รักษากันไว้ไม่ได้ขาดเหตุปัจจัยญาติโยมที่เป็นองค์ประกอบในการที่จะสืบสานรักษาต่อยอดสถานีโทรทัศน์ดีทีวีเอาไว้ได้เหตุปัจจัยไม่พร้อมเมื่อเหตุปัจจัยไม่พร้อมผลที่จะเกิดขึ้นมันก็เกิดไม่ได้โยมก็คือสถานีโทรทัศน์ที่จะเปิดออกอากาศให้ญาติโยมได้ชมได้ดูได้ฟังเหมือนดังเดิมนั้นก็เลยเป็นไปไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้หน้าจอนั้นมืดดำอยู่อย่างนั้นแหละแต่ชื่อยังอยู่ดีทีวีช่องหมายเลข132ถ้าใครมีจานดาวเทียมจานดำจาน PSI ที่รับสัญญาณC band ได้ก็เปิดไปในช่อง132
นะก็จะเจอขออภัยช่อง232โยม232อาตมาจำผิดขออภัยด้วยช่อง232ยังเห็นตัวชื่อช่องอยู่ที่หน้าจอคือDDTV แต่ไม่มีการถ่ายทอดไม่มีการอะไรทั้งสิ้นจอมืดดำอยู่อย่างนั้นถามว่าจะกลับมาเปิดออกอากาศได้อีกไหมตอบทันทีว่าได้ถ้ามีเหตุมีปัจจัยพร้อมโยมแต่ทุกวันมันไม่มีไงเมื่อไม่มีก็ต้องปล่อยให้จอมืดดับอยู่อย่างนั้นแหละท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเรื่องของการทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระสงฆ์ไทยเราพากันสืบสารรักษาต่อยอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะได้รับการสนับสนุนจากคฤหัสถ์ญาติโยมผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเท่านั้นนี่คือผู้สนับสนุนอย่างแท้จริงก็คือบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทของเรานั่นเองส่วนผู้ทำลายอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ผู้ทำลายนั้นเขาไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้สนับสนุนและก็ไม่พยายามที่จะทำอะไรเพื่อให้เกิดการสนับสนุนด้วยซ้ำไปเขาก็ปล่อยให้มันเหี่ยวเฉาให้มันเน่าตายไปของมันเองเหมือนอย่างสถานีโทรทัศน์DDTVเนี่ยเป็นสถานีโทรทัศน์ที่ทำให้หูตาของประชาชนในชาติสว่างไสวรู้อะไรต่อไม่อะไรมากมายก็เพราะสถานีโทรทัศน์ช่องนี้แหละแต่ขาดการสนับสนุนส่งเสริมอย่างจริงจังและไม่มีระเบียบแบบแผนใดๆที่จะทำให้สถานีโทรทัศน์ช่องนี้ดำเนินการต่อไปได้ไม่มีเลยเงียบกันหมดอาตมาก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมบ้านเมืองเราเป็นเมืองพุทธแท้ๆแต่ไม่เห็นมีใครสนใจที่จะรื้อฟื้นหรือสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดความมั่นคงทางด้านการเผยแผ่ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ไม่มีเลยถ้าจะมีก็มีแต่ผู้เป็นเจ้าของสถานีนั้นๆเข้ามาดำเนินการดูแลรักษาสถานีของตนเองด้วยตนเองเท่านั้นมีญาติโยมบางท่านบางคนไม่กี่คนกี่ท่านเท่านั้นที่สนับสนุนกันอยู่ก็พอที่จะถูไถทำให้สถานีเหล่านั้นรอดมาได้จนถึงวันนี้สิ่งที่น่าวิตกกังวลและน่าเป็นห่วงก็คือว่าสถานีวิทยุเหล่านี้ถ้าหากว่าเจ้าของสถานีก็คือเจ้าอาวาสบ้างผู้อำนวยการสถานีวิทยุบ้างถ้าท่านล้มหายตายจากไปแล้วเนี่ยสถานีวิทยุเหล่านี้สื่อเหล่านี้จะอยู่กันยังไงจะหาคนมาสานต่อทำหน้าที่ต่อได้หรือไม่ในฐานะที่กระผมและอาตมาภาพคลุกคลีอยู่กับวงการสื่อสารมวลชนทางพระพุทธศาสนามานานตั้งแต่ยุคแรกๆเริ่มมาก็ว่าได้ตอบได้ทันทีเลยว่าไม่มีผู้ที่จะมาสานต่อเนี่ยไม่มีนะท่านผู้ฟังเคยพูดคุยกับผู้อำนวยการสถานีวิทยุหลายสถานีไม่ว่าจะเป็นวัดศรีอุดมบงค์วัดป่าจริยธรรมวัดป่าสะพาน2วัดนั้นวัดนี้ท่านก็บอกชัดเจนเลยว่าผมไม่มีตัวตายตัวแทน
มีแต่ตัวตายแต่ไม่มีตัวแทนผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะรักษาสถานีวิทยุของทางวัดไว้ได้หรือเปล่าอาตมาภาพฟังแล้วสลดใจจริงๆญาติโยมสิ่งที่ทำมาคือสถานีวิทยุที่ตั้งกันขึ้นมาทำขึ้นมาด้วยความยากลำบากสุดๆมีพวกหนอนบ่อนไส้มีพวกแมลงวันหัวเขียวหัวเหลืองหัวแดงคอยทำลายสถานีวิทยุโดยการปล่อยเชื้อไม่ดีเข้ามาบ้างโดยการตัดรอนกำลังส่งของสถานีบ้างอะไรต่อมีอะไรสารพัดเลยแต่ท่านก็สู้อุตส่าห์นะรักษากันมาได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะโยมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเครื่องต่างๆเนี่ยซึ่งมีคนพยายามจะล้มจะทำลายจะตัดให้ออกให้หมดไม่ให้มีในประเทศนี้พูดแล้วเสียงจะดังแล้วมาตมาเนี่ยแต่พระสงฆ์ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็พยายามยื้อเอาไว้รักษาเอาไว้จนกระทั่งได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการจัดตั้งสถานีวิทยุเผยแพร่เนื้อหาสาระออกอากาศได้ตามปกติเหมือนกับสถานีวิทยุเอกชนอื่นๆแล้วตอนนี้ท่านสู้มาจนกระทั่งถึงจุดนี้ได้ลองคิดดูแล้วเราจะบอกว่าฉันไม่สนหรอกทำก็ทำไปฉันมีหน้าที่ฟังอย่างเดียวศึกษาเรียนรู้อย่างเดียวมันจะไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรือโยมอันนี้คือคำถามนะโยมนะสำหรับคนที่คิดเช่นนั้นน่ะมันจะไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรือโยมถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกันไม่ส่งเสริมกันไม่สนับสนุนกันหรือไม่ยกย่องก็อย่าเหยียบย่ำกันนะโยมขอแค่นี้แหละพระสงฆ์เราอะไม่ยกย่องก็อย่าเหยียบย่ำก็พอแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเหยียบทั้งกระทืบที่พระสงฆ์เราโดนกันมาเนี่ยเห็นไหมกระชากจีวรยันเข้าคุกติดคุกติดตารางฟรีๆกันนั่นแหละไอ้พวกนั้นแหละที่มันทำกับพระศาสนาของชาติบ้านเมืองเราอยู่เป็นใครก็ไม่รู้ก็ไปสืบดูกันเองเนอะหรือไม่ก็ไปสอบถามอปปส.กันแล้วท่านจะรู้เองว่าพวกนั้นคือใครอาตมาภาพมีหน้าที่นำมาเสนอมาบอกพวกเราว่ามันเกิดกรณีเช่นนี้มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะแล้วมันมีอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่คือหน้าที่ของรายการคดีโลกคดีธรรมแล้วก็มาพูดเพื่อเตือนจิตสะกิดใจพวกเราท่านทั้งหลายว่าจงอย่าประมาทต่อสถานการณ์ของชาติบ้านเมืองและโลกใบนี้จับตาดูให้ดีว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในโลกของเราอีกไม่กี่เพลาข้างหน้าเนี่ยอาตมาภาพก็พยายามที่จะลุ้นอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรกันแน่คนเขาบอกว่าสงครามโลกเกิดแน่เกิดแน่สงครามโลกครั้งที่3ไม่มีทางที่จะรอดต้องเกิดอาตมาก็พยายามจะติดตามดูก็ยังไม่เกิดสงครามโลกขึ้นสักทีหรือคำทำนายเหล่านั้นจะผิดวันผิดเดือนผิดปีไปหรือเปล่าอาตมาภาพก็ดูหมดแหละทั้งทำนายทั้งไม่ทำนายทั้งวิเคราะห์ทั้งวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์นักวิจัยที่เขาพูดเขาคุยอะไรกันไว้เนี่ยก็เปิดดูแทบจะทุกค่ายทุกสำนักเพื่อศึกษาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อให้เท่าทันต่อสถานการณ์แล้วก็นำมาประยุกต์ในการกล่าวการแสดงการบอกกับพวกเราท่านทั้งหลายนำพวกเราท่านทั้งหลายไปสู่แนวทางที่เหมาะที่ควรและที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้พวกเรานั้นพลาดโอกาสอันดีเหล่านั้นได้รับสิ่งที่ดีเหล่านั้นไปพร้อมๆกันสาธุชนผู้ฟังทุกท่านขอให้พวกเรานั้น
มีความมั่นคงอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราเถอะขอให้เราเชื่อมั่นในพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธที่ร่วมด้วยและช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดพระพุทธศาสนาของเรามาไว้ให้แก่พวกเราเนี่ยจงเชื่อมั่นเถอะขอให้เราสนับสนุนส่งเสริมท่านเอาไว้อย่าปล่อยปละละเลยท่านกันนะโยมนะเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าไม่มีท่านเหล่านี้แล้วเนี่ยโยมจะรู้สึกเหมือนกับบทเพลงที่เขาร้องกันในสมัยอดีตว่าวันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกนั่นแหละโยมก็หมั่นร้องเพลงนี้ไว้บ้างนะโยมนะเตือนคนข้างๆเอาไว้คนข้างๆบางทีมองไม่เห็นคุณค่าเราหรอกเราก็ร้องเพลงนี้ให้เขาฟังบ้างวันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกว่าอย่างนั้นวันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจเพราะว่าอย่างนั้นนะโยมนะอาตมาไม่ได้ร้องนะยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆจึงฝากพวกเราท่านทั้งหลายว่าครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุต่างๆที่เป็นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเนี่ยโยมท่านยังทำหน้าที่อยู่ท่านยังปฏิบัติงานอยู่ยังมีกำลังอยู่ให้เราส่งเสริมท่านตอนที่ท่านยังมีลมหายใจเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมทำบุญท่านทุกเดือนไปเพื่อให้สถานีวิทยุเผยแผ่ธรรมะนี้อยู่ได้วันละ50วันละ20ไม่ใช่ขออภัยเดือนละ20เดือนละ50เดือนละ100เดือนละ200เดือนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่โยมทำไปเถอะเงินหรือปัจจัยที่โยมได้มาด้วยความบริสุทธิ์นี้แล้วโยมก็ทำบุญเข้าไปเนี่ยเป็นประโยชน์มากมายเหลือเกินสถานีวิทยุแต่ละสถานีก็นำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามารีไซเคิลมาอธิบายความมารีไลท์ขออภัยไม่ใช่รีไซเคิลขอโทษพูดผิดโยมรีไลท์คือมาปรับปรุงมาดำเนินการเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วก็ถ่ายทอดออกไปทางสื่อซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยยุคใหม่เดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์เราก็ออกทางออนไลน์ไปด้วยคือทางอินเทอร์เน็ตท่านพระครูจริยสารธรรมก็จับเอาคลื่นสัญญาณของครูบาอาจารย์เหล่านั้นมาใส่ในแอปพลิเคชันที่อาตมาประกาศให้เราดาวน์โหลดกันทุกวันคือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยนั่นเองนี่คือฝีมือและความตั้งใจของพระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยญาติโยมท่านมีความเพียรความพยายามในการที่จะสืบสารรักษาต่อยอดปณิธานของบรรพชนของบรรพบุรุษของเราเพื่อให้พระศาสนาคงอยู่ได้มั่นคงตลอดไปแต่น่าเสียดายท่านพระครูจริยสารธรรมของเราท่านได้มรณภาพลงไปแล้วจบชีวิตของท่านไปแล้วในวัยอันไม่ควรอย่างยิ่งเลยโยมอายุท่านเพิ่งจะ54กำลังทำงานกำลังสืบสารกำลังประสานให้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเจริญและมั่นคงขึ้นมาโดยลำดับกำลังช่วยกันจัดช่วยกันทำช่วยกันสร้างแต่อยู่ๆมัจจุราชก็มายื้อเอาชีวิตของท่านไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปท่านนั่งรถไปส่งสามเณรเรียนบาลีในกรุงเทพเดินทางไปในช่วงกลางคืนผ่านไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าสู่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีประมาณตี2ของคืนวันที่17รอยต่อวันที่18เมษายนรถประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุกไม้ซึ่งเป็นรถ6ล้อเป็นรถที่หนักนะฮะ
ทำให้ส่วนของรถด้านหน้าซ้ายมือที่ท่านนั่งมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยอัดก๊อปปี้เข้าไปที่รถบรรทุกดังกล่าวหน้ายุบเข้ามาท่อนซุงเข้ามากระแทกที่บริเวณลำคอที่ศีรษะคอหักมรณภาพคาที่โดยที่เราไม่คาดคิดกันมาก่อนว่าท่านพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงจะมรณภาพไปอย่างทันด่วนขนาดนี้เหล่าบรรดาอาตมาภาพที่ทำงานเผยแผ่กันอยู่ทั่วราชอาณาจักรก็เดินทางกันมาให้กำลังใจกับโยมแม่ของท่านซึ่งเป็นแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลและน้องชายคือเกรียงไกรที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ให้ท่านมีกำลังจิตกำลังใจที่จะอยู่ช่วยกันดูแลรักษาพัฒนาพื้นที่อาคารสถานที่กิจกรรมต่างๆของวัดป่าจริยธรรมให้ดำเนินต่อไปแล้วก็ได้มีการกำหนดตัวบุคลากรที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมในรูปต่อไปแล้วเป็นมหาปรริยธรรม6ประโยคญาติโยมเป็นลูกศิษย์ของวัดป่าจริยธรรมนี่แหละที่ท่านพระครูจริยสารธรรมได้ฟูมฟักได้สนับสนุนส่งเสริมให้ได้เรียนบาลีจนกระทั่งจบปรริยธรรม6ประโยคแล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้เจอกันอาตมาภาพก็มาช่วยงานบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมศพอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมนี่แหละก็จะอยู่ช่วยงานไปจนกระทั่งถึงวันพระราชทานเพลิงศพของท่านซึ่งได้กำหนดวันไว้แล้วนะโยมวันพระราชทานเพลิงศพสรีระของพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรกำหนดในวันที่30 เมษายนวันที่30 เมษายนวันสิ้นเดือนพอดีได้รับพระราชทานไฟชาปนกิจหรือไฟพระราชทานเพื่อทำการชาปนกิจศพสรีระของพระครูจริยสารธรรมอดีตเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมซึ่งจะจัดสถานที่ไว้ที่บริเวณมหาอุโบสถที่ท่านพระครูจริยสารธรรมดำริได้สร้างขึ้นไว้นั้นแหละซึ่งในปัจจุบันก็สร้างได้แค่บริเวณเสาตั้งเสาศาลาขึ้นมาส่วนหนึ่งเท่านั้นเองโยมซึ่งโครงสร้างต่อไปยังไม่สามารถที่จะสร้างได้เพราะภาวะทางด้านเศรษฐกิจที่ตกต่ำทำให้ไม่สามารถดำเนินการต่อเนื่องไปได้ก็ยังคงค้างอยู่อย่างนั้นก็จะใช้สถานที่ตรงมหาอุโบสถนี่แหละเป็นจิตรกาทานหรือว่ากองฟอนหรือเชิงตะกอนเนี่ยชั่วคราวเพื่อประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่านให้เสร็จสิ้นลงในวันที่กำหนดไว้คือ30 เมษายนนะโยมนะในช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่ตรงนี้ทางวัดป่าจริยธรรมก็ได้จัดบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพมีพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์หลายรูปเดินทางมาเพื่อแสดงธรรมสังเวคะในงานตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนกระทั่งถึงค่ำถึงคืนมีการแสดงพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์หลายรูปเมื่อคืนนี้อาตมาภาพก็ได้ขึ้นธรรมาสน์ชั่วคราวก็คือนั่งเก้าอี้ธรรมดากันนี่แหละแล้วก็ปรารภถึงท่านพระครูจริยสารธรรมในการทำงานร่วมกันและปณิธานที่ท่านได้ตั้งไว้ที่ท่านได้มีความตั้งใจไว้ก็บอกกับทุกฝ่ายว่าให้เราช่วยกันสานต่อช่วยกันก่อขึ้นมาให้เป็นรูปเป็นร่างกันให้ได้อย่าทิ้งอย่าหนีอย่าหายต้องช่วยกันในการทำรงรักษาและส่งเสริมกันต่อไปนะโยมนะ
ใครที่จะร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพพระครูจริยสารธรรมเนี่ยก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ของท่านได้เลยโยมจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบคำถามในข้อสงสัยต่างๆของญาติโยมได้นะโทรมาที่หมายเลขนี้นะโยมนะวัดป่าจริยธรรมสาธุชนผู้ฟังทุกท่านนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะอาตมาภาพต้องขอแสดงความอาลัยเสียใจอย่างสุดซึ้งกับโยมแม่บุญเรืองทองพิกุลซึ่งเป็นโยมมารดาของพระครูจริยสารธรรมบวชเป็นแม่ชีอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมแล้วก็ขอให้กำลังใจน้องชายคือคุณเกรียงไกรให้สารต่อปณิธานของท่านพระครูจริยสารธรรมในส่วนของสวนการเกษตรอินทรีย์ผักริมรั้วครัวกินได้ที่ท่านได้ตั้งปณิธานแล้วทำให้เกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณทางเข้ามหาอุโบสถก็ปลูกแปลงผักเอาไว้ทำเตาถ่านชีวภาพเตาถ่านอะไรต่างๆที่ท่านได้ทำเอาไว้ให้น้องชายดูแลก็คงจะได้กลับมาดูแลแล้วมาฟื้นฟูมาทำมาอะไรต่างๆต่อไปเป็นประโยชน์อย่างมากในส่วนของมหาอุโบสถก็จะต้องระดมพวกเราชาวพุทธทั้งหลายนี่แหละคนละไม้คนละมือสร้างให้แล้วเสร็จญาติโยมเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดในการเผยแผ่พระศาสนาตามปณิธานที่พระครูจริยสารธรรมได้ตั้งเอาไว้นั้นให้ได้จึงขอแจ้งบอกบุญกับญาติโยมเอาไว้ล่วงหน้าว่าถ้ามีการระดมทุนในการสร้างมหาอุโบสถครั้งใดก็แล้วแต่ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ช่วยกันช่วยกันสนับสนุนทำบุญเข้ามาที่วัดป่าจริยธรรมแห่งนี้เพื่อให้ดวงวิญญาณของพระครูจริยสารธรรมนั้นได้หลุดพ้นจากพันธนาการความเป็นห่วงเป็นใยของท่านเสียทีถ้าใครรักใครศรัทธาใครเคารพท่านพระครูจริยสารธรรมอยู่ก็อย่าหลบอย่าหนีจงช่วยกันทำให้ปณิธานของท่านได้ประสบความสำเร็จนะโยมนะอาตมาภาพจะขอเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ประกาศเชิญชวนญาติโยมให้ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนทำบุญกับวัดป่าจริยธรรมกันต่อไปและเจ้าอาวาสรูปใหม่ที่จะมาดำรงตำแหน่งนั้นได้จบถึงปรริญญาธรรม6ประโยคแล้วนะโยมเรียกว่ามีวุฒิภาวะเพียงพอเลยแหละในการที่จะสืบสารรักษาต่อยอดงานพระศาสนาที่วัดป่าจริยธรรมที่พระครูจริยสารธรรมได้ทำเอาไว้เนี่ยได้อย่างดีทีเดียวอาตมาเชื่อมั่นโยมจึงขอฝากญาติโยมว่าให้ช่วยกันนะอย่าทิ้งอย่าหนีอย่าหลบอย่าเลี่ยงแต่ช่วยกันทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทของเราร่วมกันต่อไปสาธุชนทุกท่านท่านใดที่จะมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพสวดพระอภิธรรมท่านพระครูจริยสารธรรมที่วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ทุกวันในช่วงนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพทุกวันในตอนค่ำตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินทางมาร่วมกิจกรรมร่วมงานอาตมาภาพก็มาช่วยงานที่วัดป่าจริยธรรมจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจในวันที่30 เมษายนคือจะอยู่ยาวเลยว่างั้นเถอะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจริงๆมาถึงแต่เมื่อวานแล้วโยมนะแล้วก็วันนี้ก็จะทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการและครูบาอาจารย์ก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะต้องไปจับมือถือไมค์เข้าไปในศาลาแล้วก็พูดอะไรต่างๆนะเป็นเรียกว่าปกิณกะธรรมพูดถึงกำหนดการพูดถึงงานพูดถึงหน้าที่พูดถึงประวัติความเป็นมาที่รู้จักพระครูจริยสารธรรมให้กับบรรดาผู้คนที่มาแสดงธรรมสังเวชมาถวายความอาลัยแด่ท่านพระครูจริยสารธรรมเนี่ยได้รับทราบได้รู้ได้ฟังร่วมกันแล้วก็จะมีการถ่ายทอดเสียงถ่ายทอด Facebook Live ในช่องเพจ Facebook ของวัดป่าจริยธรรมนี้ด้วยใครต้องการจะดูภาพดูบรรยากาศสดๆของงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพของพระครูจริยสารธรรมก็เข้าไปดูกันได้ที่เพจ Facebook ของวัดป่าจริยธรรมหรือของวัดศรีอุดมวงศ์หรือของใครต่อของใครที่ได้ทำการนำลิงก์สัญญาณของการถ่ายทอดสดไปแปะเอาไว้ที่หน้า Facebook ของแต่ละท่านอาตมาภาพก็จะทำเช่นนั้นเหมือนกันนะฮะและญาติโยมก็คอยติดตามคอยสนับสนุนส่งเสริมคอยร่วมทำบุญกันนะโยมนะวันนี้เวลาของรายการก็เข้ามาสู่ช่วงท้ายแล้วในฐานะที่อาตมาภาพกับพระครูจริยสารธรรมเนี่ยเป็นเพื่อนสหธรรมิกที่ร่วมงานกันมาโดยตลอดเมื่อท่านได้จากไปเช่นนี้แล้วอาตมาก็ต้องแสดงความอาลัยเป็นอย่างยิ่งต่อการจากไปของท่านอย่างไม่มีวันกลับแล้วก็จะช่วยกันสานต่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ท่านรักที่ท่านได้มุ่งมั่นได้จัดได้ทำไว้นั้นกันต่อไปก็ขอฝากญาติโยมว่าให้ร่วมด้วยและช่วยกันอย่าทิ้งอย่าหนีอย่าถอยนะโยมนะเดินหน้าไปด้วยกันเท่านั้นจึงจะสามารถถึงเส้นชัยได้โยมถ้าไม่เดินไปไม่ถึงนะแต่ถ้าเดินมันต้องถึงวันหนึ่งแน่นอนขอฝากเป็นคติเตือนใจและเป็นข้อคิดให้กับพวกเราไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติว่าจะเพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครู
ระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ญาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตานเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตานเมียตานลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามหน้าที่ของตัวลุงก็คือประกาศพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วจะได้นำเอาธรรมะนั้นมาประพฤติปฏิบัติต่อไปก่อนที่จะได้นำเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องวงศาคณะญาติทั้งหลายฟังจะได้นำเอากรรมบักเก่ากรรมโบราณคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮานักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นว่าไว้แล้วก็พากันจดกันจำแล้วก็นำมาเสนอเจ้าพี่นายน้องทั้งหลายคือได้รับกรรมหูจากคนโบราณว่าคนบ้านเฮาเมืองเฮานะมีความหูเท่าใดสั่งสอนลูกมาจะใดสั่งสอนลูกหน้าหลานมาจะใดจนได้มาปัจจุบันนี้จะได้หูว่าคนเฒ่าคนแก่เฮานี่ก็มีความหูเป็นปริศนาเพราะการฟังธรรมนี่
เพราะว่ามันชอบบ่เหมือนกันนะเหมือนกับที่ตุลุงนำมาเสนอว่าข้าวเนี่ยบางคนก็บ่ชอบข้าวก็ชอบขนมบางทีชอบขนมแล้วก็ชอบสีขนมด้วยแถมความจริงก็กินเข้าไปในท้องเหมือนกันบางคนก็ฟังนิยายสายเจี้ยแล้วเอามาเป็นเครื่องประกอบในการปฏิบัติธรรมของตนเองบางเทื่อก็ให้ฟังกับสุภาษิตแล้วเอามาประกอบความรู้อย่างเงี้ยที่กรรมโบราณเปิ้นว่าเนี่ยฮือเปิ้นฮักยากนักจักหวังเนี่ยฮือเปิ้นจังกรรมเดียวก็ได้อันนี้เป็นสุภาษิตที่นำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายก่อนจะได้บรรยายธรรมเพราะว่าคนเหล่านี้แต่เนี่ยจะได้ฮือเปิ้นฮักเปิ้นหุมก็พยายามแก้ไขวิธีนั้นเนี่ยจะได้ฮือเปิ้นเคารพนับถือมันบ่ใช่เคารพนับถือกันง่ายๆนะบางทีเนี่ยฮือเปิ้นจังเอาง่ายๆอย่างตุลุงออกอากาศเนี่ยคือคนปิดวิทยุกำเดียวปิดกันหมดละบอกว่าการทำบอกว่าการบอกว่าการคิดถ้าพูดผิดผิดก็คนจังละการคิดผิดก็คนจังละทำมาอย่างที่ผิดพลาดก็คนจังละอาทิเช่นอยู่บ้านไกลเฮือนเคียงกันเนี่ยบัดทุกล่งบัดทุกบ่ล่งกันเปิ้นจังกันเนี่ยเพราะว่ากรรมเดียวนะเนี่ยจะคือเปิ้นฮักเปิ้นชอบเอาอย่างไปเอี่ยวไปอย่างยังบ่ได้ง่ายๆเด้อกรรมสอนนี้เปิ้นสอนมาว่าฮือเฮาเนี่ยทำคุณงามความดีไว้จะไปฮือเปิ้นจังจะฮือไปฮือเปิ้นบ่เคารพนับถือเพราะว่าการที่คนจังกันเนี่ยมันปลูกฝังสัทธลูไว้รอบบ้านรอบจองเหมือนกับคนโบราณปลูกต้นเขียนี่เป็นว่านชนิดหนึ่งที่มีหนามเอาแป่งหัวรอบบ้านรอบจองเมื่อเกิดอันตรายขึ้นมาล่นแปลงใดก็บ่ได้เป็นหนามเขียประตกประเสี่ยงปักแล้วบ่จะหายง่ายๆการที่อยู่หิมกันนี่เป็นสัทธลูกันนี่เหมือนกับหัวที่เป็นหนามบ่ฮู้จะไปโล่นหาไผเป็นหนามเป็นเสี้ยนหมดเพราะฉะนั้นขอเฮือทำคุณงามความดีฮือแก่กันบอกว่าบ้านไกลผิดน้อยถูกน้อยอนุโลมกันไปโบราณเปิ้นว่าเนี่ยฮือเปิ้นฮักเนี่ยยากนักจักหวังคือเนี่ยยากจะฮือเปิ้นฮักเปิ้นชอบนี่บ่ใช่ง่ายต้องปฏิบัติตัวฮือถูกต้องเสียก่อนใครฮือเปิ้นม่วนใส่เฮาก็ม่วนใส่เปิ้นเสียก่อนบางทีจัดม่วนก็ยังบ่ถูกหัวใจเด้อก็มีทำมาอย่างก็คือถูกต้องกันมีอย่างทรงคือกันกินไปแล้วก็ป่ามาหมู่นี้เป็นต้นจะเป็นคนดีนี่ของสังคมนี่บ่ใช่ง่ายๆเปิ้นปรึงบอกกรรมไทยว่าอย่างนี้ให้หันคนดีพอที่การกระทำให้หันผู้นำพอที่การเสียสละอันนี้เป็นกรรมติดโบราณเปิ้นว่ามาหรือว่าอยากเห็นผู้ดีให้เห็นที่การกระทำให้หันคนระยำพอที่ทิ้งขยะกวาดขี้เหงื่อไปบ้านเปิ้นขี้เหงื่อเป็นขยะที่บ่มีไผต้องการเฮาก็บ่ต้องการกวาดเข้าบ้านเขาจองเปิ้นอันนั้นคือคนระยำเอาเศษแก้วเศษขวดเศษอะไรยำหัวจงเข้าในหัวเปิ้นคือจำไว้ว่าบ่ใช่เป็นคนดีนะคนใดทำนะคือคนระยำคนที่บ่น่าคบหาสมาคมเพราะฉะนั้นสุภาษิตโบราณเปิ้นถึงว่าเนี่ยคือเปิ้นฮักยากนักจักหวังเนี่ยคือเปิ้นจังกำเดียวก็ได้อองเปาะอองปล่อยกันมาจัดดีถูกร่วงกันมีเวลาจะจังก็จังกันง่ายๆบ่เข้าหน้าเข้าตากันแล้วโดยที่บ่ฮู้สึกตัวเลยไผเป็นคนผิดไผเป็นคนถูกบ่ฮู้เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายถือสุภาษิตนี้ไว้ว่าพยายามทำแต่ความดีบอกว่าพ่อว่าแม่ลูกเต้าหลานเหลนต่อไปนี้จะได้นำเอาคำว่าบุคคลที่บ่น่านับถือคนใดใครฮือเปิ้นเคารพสักการะบูชาน่านับถือก็ฮือเว้นจากสิ่งเหล่านี้มี7ข้อบ่ได้1มุ่งแต่ผลประโยชน์2มุ่งสักการะ3มุ่งชื่อเสียง4บ่มีหิริ5บ่มีโอตตัปปะ6ปรารถนาเร็ว7เห็นผิด7ข้อเนี่ยอย่าไปหวังว่าใครจะเคารพนับถือปากันทำแต่สิ่งที่เพื่อเคารพนับถือ
มุ่งผลประโยชน์ส่วนตัวล้ำไปอันเนี้ยบ่มีไผเคารพนับถือบอกว่าคนนั้นจะเป็นตู้เจ้าพระนายเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์เป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนเป็นผัวเป็นเมียเป็นอะไรอย่างก็ได้เถอะเป็นลูกก็ได้ทำอะไรอย่างลงไปก็หันกับมุ่งผลประโยชน์มุ่งแต่จะลาบได้เงินได้ทองบ่เสียสละบ่ช่วยไผทำอันใดก็จะเอาผลประโยชน์ส่วนตัวนักลำไปไผใครฮื้อเปิ้นฮักเปิ้นเคารพนับถือนี่ฮื้อเว้นจากสิ่งเหล่านี้เหี่ยเวลาได้ก็ได้พ่องเวลาบ่ได้ก็บ่ได้แต่ก่อนนี้หมอตำบ้านตำจองหมอเป่าหมอห้าหมู่ปูเลยหมอเจ็ดหมอแหกนี่ตอนถึงเดือนดีปีใหม่นี่เปิ้นจะเอาผ้าขาวม้าไปดำหัวเอาเข้าแคบเข้าแตนไปดำหัวหมอประเดียวนี้บับมีไผ่ไปดำหัวเพราะว่ามุ่งผลประโยชน์ก่อนละเรียกเอาเงินเนี่ยก่อนถ้าบ่อั้นบ่ยาหมอตะกอนนี้ได้ต่อใดบ่ได้ต่อใดบอกว่าไปเยี่ยมไปใจคนป่วยคนไข้ตั้งขันก็มีตั้งขันก็บ่กี่บาท5 บาท6 บาทสวยมากสวยปูเหี่ยถึงปีเดือนดีปีใหม่มาเปิ้นไปดำหัวตรงกันข้ามกับหมอประเดียวเนี่ยบ่มีไผไปดำหัวบอกว่าจะเป็นหมอรัฐบาลกับหมอส่วนตัวก็ตามเถอะหายจากพยาธิพยามแล้วก็หายกันไปนะเพราะว่าเอาเงินมุ่งหวังผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วการเคารพนับถือกันก็บ่เคยมีมุ่งแต่ได้อย่างเดียวผัวก็จะเอาได้อย่างเดียวเมียก็จะเอาได้อย่างเดียวคานกันอยู่หั่นละบ่ลงหัวกันครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็อย่างเดียวกันมุ่งผลประโยชน์อันเนี้ยจะบ่มีไผเคารพนับถือถ้าว่าอันใดดีเอาอันใดบ่ดีเอาเฉลี่ยเกลี่ยกายกันไปพ้องคนโบราณว่าสุมะกันเอาคนน้อยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้จะบ่มีไผนับถือเนอะไผใครเปิ้นเคารพนับถือนี่ก็คือเสียสละพ้องจะไปก็ได้อย่างเดียวบุญคุณก็อย่าไปอ้างบุญคุณอย่างเดียวก็บ่มีไผนับถือทำไปหั่นเถอะ2มุ่งสักการะคือเปิ้นมาเคารพนับถือฝ่ายเดียวคือเปิ้นมายกย่องตัวฝ่ายเดียวตัวบ่มายกย่องไผบ่หานความสำคัญของไผผัวก็บ่หานความสำคัญของเมียก็บ่สำคัญหานความสำคัญของผัวตู้เจ้าพระนายก็บ่หานความสำคัญของศรัทธาก็บ่หานความสำคัญของตู้เจ้ามุ่งเฮือเปิ้นมาสะเก้าดำหัวมุ่งเฮือเปิ้นยกย่องสรรเสริญอย่างเดียวจะเอาของเปิ้นอย่างเดียวตัวนี้บ่ไปยกย่องสรรเสริญไผบ่ไปอวดไผบ่ไปอ้างไผมุ่งเฮือเปิ้นมายกย่องสรรเสริญอันนี้ก็จะไปนึกจะไปฝันว่าไผจะมาเคารพนับถือไผจะมาสักการะบูชาจะไปนึกจะไปคิดแล้วเพราะตัวเองบ่ทำมือเปิ้นก็บ่ทำมือตัวอันนี้เป็นข้อที่2เด้อนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายว่าไผใครเปิ้นเคารพนับถือนั้นจะไปมุ่งหวังลาภสักการะเกินไปการไปงานมีการไม่งานอย่างมาเหนือบ้านใต้ช่วยพี่ช่วยน้องก็จะไปมุ่งหวังผลประโยชน์ไปหั่นน่ะเปิ้นมีการมีงานอย่างตำบ้านตำจองเฮาก็เอามีดน้อยไปเหียเอามีดยับไปเหียเอาตองไปเหียสักแลบเอากระดาษสีไปเหียตัดเจาะตัดตุงช่วยเปิ้นอันน่ะจะไปหวังอย่างนักช่วยเสียสละ2จะไปมุ่งหวังอย่างคือเปิ้นมาสักการะตัวเองตัวต้องสักการะคนอื่นหูสะเก้าดำหัวหูไปเยี่ยมไปใจเปิ้นพ้องแน่นอนละหมู่นี้นะถ้าตัวเท่าแก่มากัดถึงมีคนมาเคารพนับถือจะเป็นหมอนวดกาหมอบีบกามมาอย่างพ้องละบีบเพื่อคนอื่นพ้องโดยฟรีพ้องบ่เอาสตางค์อย่างเดียวและบ่มุ่งหวังจะไปให้เปิ้นสักการะตัวเก่าอย่างเดียวคือเคารพนบนอบกระเปิดเปิ้นพ้องอย่าไปกระด้างกระเดืองถ้ากวดด้าตัวกระด้างกระเดืองคนอื่นกวดกระด้างกระเดืองเรื่องราวต่างๆนี้เพราะว่าได้สังเกตมาลูกศิษย์ลูกหาก็ถึงวันเกิดในป้ากันมานอนเฝ้าก็มีป้าลูกป้าหลานป้าพี่ป้าน้องมาก็มีปีในหันหน้าหันตากันเตื้ออย่าไปว่าคนธรรมดาเขาเลยแม้แต่
พี่น้องชาวเขาที่เคยอุปการะเขาก็ป้ากันมา เพราะว่าเขาสักการะเขาก่อนขาดวิทย์อะไรยังเป็นถ้วยโถโอจอนกับเป็นเครื่องนุ่งห่มผ้าผ่อนต้นสบายเมื่อเขามาอยู่แต่เขาแต่ก่อนเขาก็คนไปฮื้อเขาช่วยพี่ช่วยน้องเขามอลูนเขาก็มาสักการะเขาเหมือนกันนะนำของป่าของดอยมาพ่องอยู่ตั้งใกล้ตั้งไกลกับป้ากันมาหมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นข้อที่สองสามให้เปิ้นเคารพนับถืออย่าไปมุ่งแต่ชื่อแต่เสียงให้เปิ้นกระจายชื่อเสียงเฮาในสถานที่ต่างๆแล้วก็เฮาทำมาอย่างจะไปมุ่งแต่ชื่อแต่เสียงถ้ามุ่งแต่ชื่อแต่เสียงมันก็ได้จ้ะนะได้เบาๆนะคนที่บ่มีไผเคารพนับถือนี่หวังชื่อหวังเสียงนำไปเนี่ยอย่างน้อยก็คือเปิ้นประกาศลงหน้าหนังสือพิมพ์พ่องประกาศวิทยุพ่องหมู่นี้เป็นต้นมุ่งหวังชื่อหวังเสียงทำเพื่อหวังชื่อหวังเสียงทำแล้วก็แล้วนั่นน่ะบ่มีบุญคุณอย่างกับกันบ่เหมือนกับคนที่เพิ่นตั้งอกตั้งใจทำเพื่อสงเคราะห์ทำเพื่ออย่างกันมีบ้านหนึ่งวัดหนึ่งตุลุงเกยเพิ่นมาขอทอดกฐินที่ตุลุงก็ว่าเพิ่นจองไว้แล้วเนี่ยจะได้หาใครทอดกับตุลุงเนี่ยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าจะปาไปวัดที่เปิ้นบ่ได้เปิ้นกำลังก่อกำลังสร้างเนี่ยเปิ้นก็ตกลงตัวใจตุลุงปากันไปทอดแต่โจรตะฮอดบ่เดียวศรัทธาวัดนั้นกับพ่อออกที่ไปทอดกฐินน่ะพัวพันสัมพันธ์กันตะฮอดบ่เดียวถึงเดือนจีปีใหม่เดือนดีปีใหม่นี่คนเฒ่าคนแก่ในบ้านกรรมการปากันไปดำหัวคนเฒ่าที่มาทอดกฐินตะฮอดบ่เดียวเพราะว่าคนที่ไปทอดก็บ่มาหวังชื่อหวังเสียงอย่างนั้นหวังให้ทอดกฐินน่ะบ่เคยทอดกับเสือเนี่ยถ้าไปหวังชื่อหวังเสียงหวังเพิ่นประกาศแล้วปีใหม่เดือนดีปีใหม่ต้องไปดำหัวฆ่าเนี่ยอย่างนี้อย่าไปหวังเลยใครบ่ให้ไปละเขาถึงหูบุญหูคุณคนเดียวกับไปทอดกฐินเฮือมาได้มาเบาละก็ยังมาดำหัวอยู่นึกถึงบุญคุณหนูนี่เป็นต้นเพิ่นถึงประกาศขึ้นคนเดียวเพิ่นจะไปหวังถ้าหวังชื่อหวังเสียงแล้วบอกว่าจะเป็นตู้เจ้าบอกว่าเป็นพระนายนี่ก็ฮือพยายามปฏิบัติตามนี้เถอะวันนี้จะอธิบายได้3 ข้ออย่างก่อนเพราะว่าเวลามันน้อยจะได้มีโอกาสอู้จากกับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนักแถมน้อยเหตุที่มันมีไผนับถือ7 ข้อด้วยกัน1หวังผลประโยชน์2หวังให้เปิ้นมาเคารพนับถือสักการะบูชา3หวังให้ได้ชื่อให้ได้เสียง4บ่มีหิริ5บ่มีโอตตัปปะ6ปรารถนา7เห็นผิด7 ข้อเนี่ยจะบ่มีไผเคารพนับถือตู้ลงได้อธิบายมา3 ข้อมุ่งผลประโยชน์มุ่งสักการะมุ่งหาชื่อหาเสียง3 ข้อได้อีกก่อนแล้ววันพุธจะต่อบ่มีหิริบ่มีโอตตัปปะแล้วก็บ่มีปรารถนาเร็วอาหารพิษหมู่นี้จะได้อธิบายแถมวันพุธต่อไปวันสังขารล่องพี่น้องทั้งหลาย30 นาทีแรกนี้จะเป็นธรรมะที่มีแก่นมีสารเพราะฉะนั้นจึงขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่มีกรรมที่หูกรรมกันนี่เถอะตอนเจ้านี่เบอร์โทรศัพท์มาเตื้อแล้วก็ตอนต้นเมื่อรูนนี่แถม30 นาทีป่ายนี่ก้อยโทรมาหากันลองสังเกตพอเถอะถ้าคนใดมุ่งอย่างอี้แล้วก็แสดงว่าบ่มีไผเคารพนับถือพ่อแม่ก็เหมือนกันอ้างบุญอ้างคุณให้ลูกให้เต้านักลำไปมันบ่อยลำไปลาเอาแผ่ว่าให้นาสาโทที่ต่างที่บ้านที่จองกูอย่าขายกินเนี่ยหมดบ่ฮื้อไผสืบไผซ่านสักคนอู้เลิงลำไปบ่อยลำไปโจรบางคนจนอดบ่ได้อยู่ทั้งวันนี่บ่หวังทรัพย์สมบัติอย่างไผเด้อให้ขายยังบ่ขายอดบ่ได้เห็นแล้วเพราะคนเท่านี่ว่าเลิงลำไปว่ามันลำไปอ้างบุญอ้างคุณนักลำไปเลี้ยงเต้ามาหัวตะโกประเขียดนี่เขาถึงหูคนเดียวของพ่อแม่เนี่ยจะได้คือเขาถึงหูคนนี่ไม่ใช่เหมือนงัวเหมือนควายเหมือนเป็ดเหมือนไก่เหมือนสิ่งสารสัตว์เขาจะหูกุลคนเดียวเขาบัดห้าเอามาอ้างจะไปมุ่งหวังผลประโยชน์ถ้าว่าการอันนี้งานอันนี้พ่อแม่ก็ทำมาแล้วประเดี๋ยวนี้บ่มีบ้ามีแห้งละ
สู่เขาทำไปเถอะกินไปเถอะอย่างนี้ก็ยังแฟนหน่อยเขาก็จะกล้าทำกล้ากินกล้าใจหมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบคนเฮานี่ถ้าอยากเป็นคนดีนี่จะไปอ้างเอาสิ่งเหล่านี้ไปมั่งอู้นมู่ผลประโยชน์ตานก็ตานแตะตานว่าอย่างหมู่เนี้ยบัดถ้าเอาไปอู้ไปฟังเพิ่นถึงหู้คนเดียวเพิ่น แล้วก็วางผลประโยชน์เกินตัวลงไปแล้วก็กำปากไม่ยั้งแล้วก็พฤติกรรมไปยั้งเนี่ยเบื่อคนได้เคารพนับถืออันนี้ก็เหมือนกันเด้อโอ้คือเติงหานอนพอบรับนี่นะอันเนี้ยตู้ลุงก็เคยได้ยินแล้วบ่มีอย่างนั้นล้ำเหลือเฮาก็หู้ตัวเฮาลูกเฮาไปได้ทำประโยชน์อย่างที่เขานอนพอบรับมันโมะเขาใส่บัดใดโป้เขาใส่บัดใดเมื่ออันก็ได้ทำอันนั้นเมื่อได้ก็ทำอันนั้นเนี่ยวางผลประโยชน์คือเปิ้นตอบแทนบัดหาโคนมาอู้โคนมาว่าอยู่หั่นเฉยๆหั่นเปิ้นถึงจะหู้คนเดียวเปิ้นลองเกิดพอเด้ออู้มาใดก็อู้อันเก่านะได้เอารถไปส่งเปิ้นไปโรงยาป้าถามกับว่าเอารถไปส่งเปิ้นโรงยาเนี่ยหวังเปิ้นจะตอบแทนมันอู้เข้าก็มือก็น่ายเหมือนกันของเหล่านี้ไปอ้างผลประโยชน์นักนำไปมุ่งจะให้เปิ้นมาไหว้ตัวสักการะตัวเก่านับถือตัวเก่าแล้วก็มุ่งจะได้ชื่อได้เสียงเนี่ยอย่างให้หวังชื่อหวังเสียงนี่บัดเนี่ยละเคยทำมาแล้วหันก่อนนายกทำมาอย่างมากกี่ปีละ5 ปีละความดีที่นายกทำหายไปหมดแล้วคนที่หูก็หูนะคนที่บ่หูก็อันน่ะลบลายหายสูญมาบดีสักอย่างที่ทำไปบดีสักอย่างเพราะมุ่งหาชื่อหาเสียงมุ่งลาภสักการะล้ำไปฮิมาก้าขึ้นมีโชคมีลาภเหมือนกันกูคนเอายกมือไหว้เนอะตุลุงอย่าปั่นปอนสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตาลาโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายิโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อะไรใหม่แคทเธอรี่แดลี่มิลค์มูสแดดและมลภาวะทำผิวพังหน้ามันอุดตันไม่หยุดหมอผิวแนะนำเซราวีกันแดดใหม่บล็อกผิวกันแดดขั้นสุดพร้อมเติมเซรามายความสุขสนุกอยู่กับสาวบ้านนารักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กันถึงหน้านาทำนาหน้าแล้งน้องจ๋าพี่จะขาย น้ำตาลขอแต่เพียงได้เห็นหน้าขอแต่เพียงได้เห็นหน้ายามพี่เหนื่อยมาเห็นหน้าหายพลันโน่นนะจันกระจ่างดังเวียงวังทิวาสวยงามหนักหนาเหล่านางฟ้าคงจะเกี่ยวคู่กันเห็นไม่เล่าคนดีอ้อมแขนของพี่คอยแต่น้องลงครานขอแต่น้องเป็นของพี่ขอแต่น้องเป็นของพี่ฟังสิคนดีฟังพี่รำพันแม้นถึงวันพระนาพี่จะพาน้องไปทำบุญน้องจงเกื้อหนุนสร้างผลบุญเราตักบาตรร่วมกันน้องจับมือพี่มือต่างสองร่วมถือสารพีเดียวกันอธิษฐานเสียก่อนเจ้าอธิษฐานเสียก่อนเจ้าว่าขอให้สองรักเรารักชั่วชีวันแม้เหมือนเป็นบุญพี่ที่คนดีเจ้าตอบว่ารักแสนซื่อยิ่งนักโอ้ยอรักรักส
สุดประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วกลับย้อนไปถึงน้องที่ฝันว่าน้องนอนหนุนตักฝันว่าน้องนอนหนุนตักที่ใต้ร่มเงารักที่ตอนเมฆบังจันทร์ทำบุญน้องจงเกื้อหนุนสร้างผลบุญเราตักบาตรร่วมกันน้องจับมือพี่มือต่างสองร่วมถือสารพีเดียวกันอธิษฐานเสียก่อนเจ้าอธิษฐานเสียก่อนเจ้าว่าขอให้สองรักเรารักชั่วชีวันเป็นคนจนรถยนต์ก็ไม่มีจะขี่มีแต่เกวียนเทียมควายชั้นดีอยากเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือทนรักน้องมาตั้งนมนานไถนาทำงานกลางแดดและฝนรักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักที่จึงยอมสู้ทนเห็นใจบ้างเถิดยอดรักอย่างงอนไปนักเลยแม่สาวหน้ามนถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนที่จะพาควันอ่อนไปขี่รถยนต์มันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองมนรักของพี่ซื่อสัตย์เหลือล้นถึงจะจนไม่มีตึกก็อย่าได้นึกหวั่นเกรงคืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์ที่จะพาหน้ามนนั่งหลังคุยแทนเก่งถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก่งคืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังคุยแทนเก่งถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก่งสวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองจะให้เจ้าแต่งครั้นเมื่อถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัว
เดินเพลินก็จริงนะน้องไผมองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ยังแถมคอกลมหางตาแม่คมเหมือนจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไสผู้ใดเขาเป็นคู่ซ้อนแม่นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของอ้ายสิสอดกอดไว้บ่ให้ไผมาตอมหอมหลายคือแม่นแก้มนางหอมต่างสาวอื่นๆถ้าได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามองสวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองจะให้เจ้าแต่งครั้นเมื่อถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดินเพลินก็จริงนะน้องไผมองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ยังแถมคอกลมหางตาแม่คมเหมือนจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไสผู้ใดเขาเป็นคู่ซ้อนแม่นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของอ้ายสิสอดกอดไว้บ่ให้ไผมาตอมหอมหลายคือแม่นแก้มนางหอมต่างสาวอื่นๆถ้าได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามองใหม่แมกนัมโคนไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มช็อกโกแลตเบลเจียมหนากรอบและอัลมอนด์ลองเลยไม่โกรธไม่โทษรอคนดีหวังไมตรีต่อกันอันยิ่งใหญ่ถึงยามราตรีหากอดนารีไทยหวังน้ำใจคะนึงนึกถึงมันยามฟ้าครวญคำฉันครวญครางรักเธอไม่สางรักต้องหัวใจ
โสราโนเฮเฮเฮโอนายโยโสราโนสึกิโยนิดือโฟโมสโอเมก้าสมาร์ทซูเปอร์โกลวันพลัสมี Encapsulated DHA พร้อม 2FL และกอสยิ่งเรียนรู้ยิ่งได้ค้นพบภูเขาไฟลาวาโฟโมสโอเมก้าสมาร์ทซูเปอร์โกลช่างชื่นดวงมานสุดขนานับกลับเธอที่รักคืนนี้ฉันคอยกลับมามีได้หลับขอให้คุณกลับมายังโตเกียวลงเรือน้อยลอยวนในสายชนห้วยละหานมีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจพึ่งตอมหอมกินดมกลิ่นบัวซ่อนตัวรำพันฝันไปเหมือนดนตรีจะลงกล่อมใจฟังยิ่งฟังไปลมร้าวหรือไทยลำปองจะเด็ดบัวบานวันคิดนานวันเจ้าของใจไม้ดึงโนมโลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองกระทุ่มมือไม้ดึงเพียงดอกบานก็เกรงสะท้านด้วยการดอกตูมแสนเสียดายเหมือนชายหมดตูมจะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบานเรือเร็วไปหน่อยคอยชวนบัวหอมชวนอกสะท้านงามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจเอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อนดอกบานก็ค้อนแสนงอนไปใหญ่จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไปจะเด็ดดอกไหนกันหนอบัวตูมบัวบานจะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ควรคิดดูอยู่ไม่นานพอดอกตูมแย้มตระการดอกบานก็คงแห้งโหยกลีบลาร่วงโรยหน้าชังต้องลาแล้วหนอบัวช่องามบาปเคราะห์ระกำกระดังแล้วจ้าง
างพยานรักกันไม่ว่าคืนหรือวันจิตรำพันถึงเธอหลับละเมอเพ้อไปแม่พวงมาลัยขวัญใจอยู่ไหนเล่าน้องมาลัยเก็บใจไว้รอพี่ก่อนถึงยามพี่นอนกลิ่นขจรน้ำมาลายเจ้าอุ้มมารินนี้จะคอยหยอกเย้าจูบมาลายเบาเบาจะไม่ยอมให้เช้าให้นานหนาวแสนนานดังดวงมารควันเรือนให้เป็นเพื่อนเตือนรักเราเจ้าหัวใจโอ้ละนอลอยมาแล้วอย่าลอยไปมาลายมาถึงอกพี่ไม่มีทางหนีลาพี่ไปได้มาลายเจ้าอย่าลวงล้อจงสวมคล้องคอพี่เสียโดยไวรักน้องหลอกนักงามทำตัวน้องจะช้ำเมื่อหลงทางไปเพราะเจ้ายังสาวสดสวยหลงทางลงห้วยแล้วจะช่วยไม่ได้ผิดนักดอกรักจะช้ำอย่าหลงน้ำคำมารยาสาไทยอย่าให้มาไรดอกรักโรยลากลีพักพลัดหลากกระจายมาลายจ๋าอย่าลืมเจ้าของเดี๋ยวยามเจ้ามองจะมานั่งร้องไห้มาลายเจ้าเอ้ยมาลายจงมอบหัวใจให้ชายคนเดียว คนดีพ่อแม่เฝ้าคอย
จากบ้านนาถิ่นนี้แสนจะห่วงใยที่ได้แต่ทุกทวีจากบ้านไปนานหลายปีกลับเกิดคนดีพ่อแม่เฝ้าคอยเสียงนี้ที่ดังเลียมเอ๋ยเอ็งฟังจำได้หรือเปล่าเสียงนี้เป็นเสียงบอกข่าวว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณพ่อแม่เอ็งตายหัวควายไร่นาเอ็งนั้นไม่มีใครเขาจัดการรีบกลับสู่พานเสียเถิดเลี่ยมข้านี้ตามเองจนแทบทั่วกรุงมุ่งมาหมายมันเกือบปีแล้วที่บุกบ้านตามหาเองนานผิวกล้านมนเกลียมกลับเถิดสู่พานอย่ามัวนั่งฝันเลยเลี่ยมกลับไปแบกจอบแบกเสียมพลิกฟื้นพื้นหน้าดีกว่าอยู่กรุงสู่พานบ้านลาวแม้จะเป็นท้องทุ่งนาเลี่ยมเอ๋ยยังดีเสียกว่าพอถึงเวลามีข้าวใส่ยุงอย่าลงอยู่เลยสวรรค์เมืองฟ้าเมืองกรุงกลับคืนบ้านนาบ้านทุ่งมุ่งสู่สุพรรณเสียเถิดชมงามแถวนี้มีคนเป็นหญิงชื่อเลี่ยมอยู่บ้างหรือเปล่าหากพบคุณช่วยบอกข่าวว่าคนสุพรรณนั้นเขามาตามให้กราบสุพรรณบ้านเดิมเสียเถิดนงลางอย่าให้เขาคอยติดตามอยู่เลยคนงามจังหวัดสุพรรแม่น้ำตาลก้นแก้วเข้าชิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่ ถ้าหากเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้นเจ้าโดนสวมฟรีเพชรที่งามหรือจะมีค่าสูงยิ่งกว่าดัชนีของนาง
จางรักนางเสมอถึงพี่เป็นมือสองรองคนอื่นพี่ก็ยังยิ้มชื่นตอนรับการกลับของเธอตากพี่ยังว่างอกพี่ยังอุ่นเสมอตานจากกลับมาเธอพี่หลงละเมอเพ้อเฝ้าไฟฝันแม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้าแล้วพี่ก็ขอรักมันถึงจะเหลือเดนเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยังต้องการลองรับรสหวานน้ำตาลก้นแก้วทุกวันคืนให้น้องมีสุขลืมทุกอย่างเสียให้น้องคลอเคลียกันสดชื่นถึงพี่จะตรมถึงพี่จะตรมจนสุดฟื้นพี่ยอมคมคืนเพื่อน้องยาบุญพี่ไม่ถึงรักจึงหลุดพ้นก็เพราะความจนซึ่งเงินตราพี่พ่ายแพ้เขาเศร้าโศกาก็อีนี้นาจำลาไกลน้องรับน้ำสั่งพี่หลังน้ำตาหมดวาสนาจะเคียงไกลน้องรับน้ำสั่งน้องรับน้ำสั่งที่หลังรินไหลเหมือนกรดรถใหญ่พี่ขาดร้อนถึงแสนจะรักต้องหักใจคืนเพราะน้องเป็นอื่นแล้วบังอ่อนถึงแสนจะรักต้องหักใจถอนจำจากจรจากน้องไปพี่ยอมเสียคนดันดนเสสั่งเพราะความผิดหวังจอกจำใจไว้พบกันในชาติใหม่ชาตินี้ขอใครจำจากลา
ฟรี0 บาททั่วไทยถูกชัวร์การันตีครับคุ้มไว้การันตีจะอำลาน้องนางบ้านนาของพี่น้องเอ๋ยโปรดฟังให้ดีคำเตือนของพี่นี้มาจากใจพี่ห่างเพียงตัวหัวใจพี่นี้อยู่ไกลถึงแม้นพี่จะห่างไกลมิใช่ว่าใจพี่จะห่างตาก่อนจะอำลาน้ำตาพี่รินไหลร่วงแสนรักแสนห่วงพุ่มพวงจนสวงนี้ยอกเหมือนเนบด้วยน้ำเจ็บแปลบแสบใจเหลือทนจนมิอาจหามก็ลาน้องแม่ชมงามพี่ขอห้ามเตือนสักนิดเถิดกลอยช่างเหน็บน้ำกามประชดอรุณเอ๋ยแบบบทของมาช่างโยดชายย้อยโอ้นกเขาที่เคยหนออย่าเลยลืมคู่แม่นกเขาที่เคยคู่อยู่ที่คู่คนคอยกามที่พี่เคยจูบหนอเคยลูกเคยคำน้องจงถนอมแก้มงามอย่าให้มันช้ำเป็นรอยอย่าให้เป็นขีดเป็นควรอย่าให้ผิวนวลน้องคล้ำไอ้ผิวตรงไหนที่มันดำน้องจงถนอมมาหน่อยน้องจงเอาปากคอยลูกอย่าให้ใครจูบซ้ำรอยจะอำลาน้องนางบ้านนาของพี่น้องเอ๋ยโปรดฟังให้ดีคำเตือนของพี่แม้นมีค่าน้อยโปรดจงทำตามแม้นวันละนิดละหน่อยน้องจะมีค่าเลิศลอยสูงกว่าเพชรพลอยเป็นดาวบ้านนา